บสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อไม่อยากจะฝากพอฝากไปก็เหมือนกันอีกยุคอีกสมัยก็จนเหมือนเดิมเนี่ยก็ทำเพื่อประชาชนทั้งนั้นประชาชนอ้างประชาชนก็ทำไมไล่แล้วไอ้ที่ว่าประชาชนทำเพื่อประชาชนคนที่ตกมาคือประชาชนนั่นแหละรับกรรมมันไม่มีอะไรดีขึ้นกับประชาชนแล้ว สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเสียงของพี่คนขับรถโดยสารนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีพูดแบบชัดเจนนะฮะถึงแม้จะมีรอยยิ้มบนใบหน้าเขาก็ตามแต่ผมเชื่อว่าในใจเนี่ยมันโอ้โหห่อเหี่ยวเหลือเกินนะครับสะท้อนออกมาจากคำพูดแล้วฮะไม่มีอะไรขอหรอกมันก็เหมือนเดิมนะกี่ยุคกี่สมัยแล้วคุณผู้ชมครับแต่มายุคนี้การทุบโรงกลั่นน้ำมันน่าจะบอกได้เลยนะฮะว่าน่าจะเป็นครั้งแรกๆในประวัติศาสตร์ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยดุเดือดฮะกล้าที่จะเข้าไปทุบราคาหน้าโรงกลั่นนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้ในประเทศไทยแต่ตัดภาพไปที่สหรัฐอเมริกากันหน่อยนะครับผู้ชมครับปรากฏว่าน่าจะเป็นข่าวดีนะฮะเพราะราคาน้ำมันโลกเนี่ยก็ร่วงลงมาทันทีหลังจากข่าวนี้ออกมาก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกนะฮะว่าจะยุติการยิงไม่ได้ยุติสงครามนะแต่จะยุติการยิงก่อนยิงก็ไปที่อิหร่านเนี่ยเลื่อนเอาไว้2 สัปดาห์แต่ต้องเปิดช่องแคบฮอร์มุซหมายถึงอิหร่านต้องเปิดช่องแคบฮอร์มุซให้เรือสามารถที่จะสัญจรผ่านไปมาได้นะครับปรากฏว่าอิหร่านตอบรับกลับมาบอกว่าอ่ะได้งั้นคุณก็ต้องห้ามยิงเราแบบเด็ดขาดนี่เป็นสัญญาณที่ดีนะครับคุณผู้ชมครับโดยมีคนกลางคือปากีสถานแต่ในเวลาเดียวกันก็มีข่าวเล่าข่าวลือเหมือนกันบอกว่าจริงๆอ่ะคีย์เพลเยอร์คนสำคัญอีกประเทศหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทที่ทำให้ตอนนี้สถานการณ์มันดูดีขึ้นนะครับก็คือจีนเอาละแต่ในเวลาเดียวกันสหรัฐอเมริกาเองนะฮะก็มีคนตั้งข้อสงสัยเยอะเหลือเกินว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยท่านสบายดีหรือเปล่าเพราะวันดีคืนดีตอนตี 2 ตี 3 ตี 4ท่านไม่นอนหรือเปล่าตื่นขึ้นมานึกอะไรออกก็โพสต์เข้าไปใน Truth Social แล้วก็ใช้คำแบบโอ้โหนี่เหรอประธานาธิบดีด่าคนนู้นด่าคนนี้ด่าไปที่อิหร่านบ้างแหละแล้ววันนี้ก็กลับเปลี่ยนมูดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสรุปสุดท้ายเนี่ยท่านยังสบายดีใช่หรือไม่จนตอนนี้มีข่าวเล่าข่าวลือพูดกันหนาหูที่สหรัฐบอกว่าจะดำเนินการถอดถอนประธานาธิบดีจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ส่วนอีกประเด็นหนึ่งในประเทศไทยสำคัญอย่างยิ่งครับแรงงานพอมีข่าวเล่าข่าวลือบอกว่าโรงงานต่างๆก็เตรียมตัวที่จะลดกำลังการผลิตลดคนบีบให้คนออกไม่จ่าย OT บ้างแหละเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องชาวแรงงานฟังดีๆนะครับท่านกลับสงกรานต์ไปเที่ยวอันนี้ไม่ได้เป็นการขู่เรื่องทั้งสิ้นนะฮะแต่ต้องดูดีๆนะครับว่าหลังจากกลับสงกรานต์มาแล้วเนี่ยโรงงานยังจะเปิดประตูให้ท่านเข้าไปหรือเปล่าทุกมิติครบถ้วนแน่นอนนะครับผมขอแนะนำแขกรับเชิญของผมสุภาพสตรีก่อนเลยนะครับท่านแรกครับนักวิเคราะห์การเมืองและอินฟลูเอนเซอร์นะครับดร.มริกาบุญมีตระกูลมหาสุขครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะส่วนซ้ายมือของผมนะครับคุณผู้ชมครับอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิชาการสื่อสารทางการเมืองนะครับอาจารย์วรนัยวณิชกาหรือว่าอาจารย์โก้นะครับและอีกท่านหนึ่งครับประธานสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยครับท่านสาวิตแก้วหวานครับสวัสดีทั้งสองท่านครับขอบคุณแขกรับเชิญของผมทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับผมเอาประเด็นแรกก่อนเลยนะฮะเพราะว่ามันคือข่าวดีสำหรับโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะทั้ง3ท่านครับก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บัญชี X ของทำเนียบขาวนะครับก็คือ White House เนี่ยอ้างอิงโพสต์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บนแพลตฟอร์ม Truth Social ออกแถลงการครับประกาศระงับการโจมตีอิหร่านเป็นเวลา2 สัปดาห์หลังจากนายกรัฐมนตรีปากีสถานนะครับประสานขอให้ชะลอการทำลายล้างเพื่อหันมาใช้วิธีทางการทูตโดยเงื่อนไขสำคัญก็คือว่าอิหร่านต้องยอมเปิดช่องแคบฮอร์มุซทันทีเป็นเวลา2 สัปดาห์เช่นเดียวกันเพื่ออะไรฮะเพื่อให้การขนส่งพลังงานกลับมาดำเนินการได้แบบเดิมฝั่งของอิหร่านเองนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านนะครับท่านอับบาสอารัชชีออกแถลงการยืนยันว่ายอมรับข้อเสนอหยุดยิงเป็นเวลา2 สัปดาห์เงื่อนไขอยู่อะไรไหมฮะเงื่อนไขก็คือต้องประสานงานกับกองทัพอิหร่านและสหรัฐต้องยุติการโจมตีอิหร่านโดยสิ้นเชิงในช่วงเวลานี้2 สัปดาห์ประกาศออกมาแบบนี้อาจารย์โก้ดร.มริกา
คุณสาวิตครับ ราคาน้ำมันล่วงลงมาทันทีเลยนะฮะ น้ำมันดิบเบรนท์ลดลงมาประมาณ เหลือ 94.71 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล นี่คือข่าวดีสำหรับเราใช่ไหมฮะอาจารย์โก้ สำหรับเราสำหรับทุกคนบนโลกใบนี้ นี่คือสัญญาณที่ดี แต่เป็นข่าวดีแค่ชั่วคราว เพราะ เพราะ ว่าหยุดยิงแค่ 2 อาทิตย์ เรายังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อ่า และระหว่าง 2 อาทิตย์นั้น เรายังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าทั้งทรัมป์และเนทันยาฮูนั้น พูดอย่างทำอย่างตลอดเวลา แต่ประเด็นคือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก่อนหน้านี้ก็พูดถึงว่าเนี่ยจะให้อิหร่านกลับไปเป็นยุคหินเลยนะ Stone Age ทำไมอยู่ดีๆกลับตลปัดเปลี่ยนง่ายขนาดนี้ครับ คือโดนัลด์ทรัมป์นี่เขาขีดเส้นตายมาแล้ว 5 ครั้ง ตั้งแต่เริ่มสงคราม และทุกครั้งก็มีการเลื่อนออกไป เพราะฉะนั้นนะครับถ้านักวิเคราะห์ก็จะตีความว่าการขีดเส้นตายและคำขู่นั้น ทั้งหมดทั้งปวงคือเทคนิคการเจรจา เพื่อที่จะให้ขู่เพื่อที่จะให้อิหร่านนั้นยอมรับเงื่อนไขยอมเจรจายกตัวอย่างนะครับการที่อิสราเอลนั้นหลังจากโดนัลด์ทรัมป์ประกาศเดดไลน์เส้นตายครั้งสุดท้ายแล้วไปถล่มเกาะคาร์กซึ่งเป็นเกาะที่อิหร่านนั้นส่งน้ำมันดิบส่งแก๊สธรรมชาติออกไปนะครับซึ่งเดือนที่ผ่านมาเรือชาติอื่นนั้นแทบไม่มีชาติไหนไปได้ แต่เรือชาติอิหร่านนั้นส่งได้ตลอด และจุดหมายปลายทางที่ส่งให้นั่นก็คือจีน เพราะฉะนั้นการที่1ขู่ว่าจะถล่มเกาะคาร์ก2ยิงเข้าไปแล้วถึงแม้ว่ายิงแค่ตรงฐานทัพตรงเรดาร์ไม่ใช่โรงงานการกลั่นไม่ใช่โรงงานผลิต มันเป็นการส่งสัญญาณให้กับประเทศจีนว่าคุณต้องเพิ่มแรงกดดันกับอิหร่าน ให้อิหร่านยอมเจรจาด้วย ตอนนี้ก็เท่ากับอิหร่านเขายอมรับเหมือนกันนะพบ ยอมรับ โเค ในระดับ โอเค หนึ่ง ก็โอเคคุยได้เราจะเปิดช่องแคบพอมุ คุยได้แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะครับ มีตั้ง 10 เงื่อนไข มีเรื่อง10 เงื่อนไข แต่เงื่อนไขที่สำคัญสุดณตอนนี้ถ้าดู 1-10 นะครับ สิ่งแรกก็คือจะไม่มีอะไรเกี่ยวกับนิวเคลียร์ เพราะฉะนั้นเอาอันนั้นออกไปก่อน สิ่งที่ 2 ก็คือว่าเงื่อนไขก่อนหน้านี้ที่อิหร่านเสนอนั่นก็คือสหรัฐต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับอิหร่าน ซึ่งอันนั้นสหรัฐไม่รับอยู่แล้ว เพราะถ้าคุณรับอันนั้นแปลว่าคุณแพ้สงคราม ซึ่งทรัมป์ไม่สามารถจะเป็นผู้แพ้สงครามได้ เพราะฉะนั้นนะครับเงื่อนไขสุดท้ายของอิหร่านเขาลดข้อลงมา เขาไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องชดใช้ค่าเสียหาย แต่เขาบอกว่าเขาขอไปควบคุมช่องแคบ แล้วก็เก็บค่าทางผ่าน 2 ล้านเหรียญต่อลำ และก็ใจปั้มด้วยจะแบ่งค่าทางผ่านนั้นให้กับประเทศโอมาน เพราะว่าตั้งอยู่ตรงนั้นด้วย และเงินตรงนั้นแหละจะเป็นเงินที่อิหร่านนั้นเอาไปฟื้นฟูประเทศของเขา เพราะว่าต้องมีใครสักคนบนโลกใบนี้ จ่ายบินตรงนั้น แต่ด้วยความที่ทรัมป์เป็นทรัมป์ก็พูดมาอีกว่าอเมริกาก็อยากจะไปเก็บค่าทางผ่านเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอีกนั่นแหละเอาอะไรมากไม่ได้กับคำพูดของทรัมป์แต่ถ้าเราวิเคราะห์ลึกเข้าไปข้างใน มันมี 2 ประเด็นหลัก ประเด็นแรกก็คือนิวเคลียร์ ประเด็นที่ 2 ก็คือค่าเสียหาย ค่าฟื้นฟูของอิหร่าน ณ ตอนนี้ประเด็นที่ 2 ดูเหมือนว่าอาจจะมีทางออก แต่ความซวยคืออะไร ถ้าสมมติว่าเกิดขึ้นจริง เก็บลำละ 2 ล้านเหรียญสหรัฐ การันตีได้เลยว่าเจ้าของเรือ เจ้าของน้ำมัน เจ้าของโรงกลั่นเขาไม่จ่าย ใครจ่ายล่ะครับสุดท้าย 1 2 3 4 แล้วก็ทุกคนบนโลกใบนี้ เพราะจะมาขึ้นตรงที่ราคาน้ำมันนั่นแหละ คือว่า หนักเลย ซวยทั้งขึ้นทั้งล่องส่วน เอ้า ทำ แล้ว ก็ สรุปแล้วมันดีหรือไม่ดีเนี่ยง ส่วน ง ทำก็คือปล้นเขาเสร็จขยี้เขาเสร็จ ฉันก็อยากจะไปเก็บตงด้วยไงก็คือ น่าอธิบายแบบง่ายๆแบบนี้ มันก็คือเหมือนกับว่าพอจะเห็นผลประโยชน์ฉันก็อยากจะได้ด้วยไง อ่า คืออีกขณะเดียวกันอิหร่านเนี่ยเขาวิเคราะห์อยู่แล้วแหละ ครับ ว่าหลังจากไม่ว่าจะประกาศใครจะแพ้ใครจะชนะสงครามก็ตามแต่ คนที่จะไปเยียวยาหรือไปจ่ายค่าชดเชยสงครามไม่มีทางได้จากโดนัลด์ทรัมป์หรอกและไม่ได้ทางได้จากอเมริกาแน่นอนเขาก็เลยต้องเก็บตรงนั้น เปลี่ยนเทคนิคการเก็บแบบนี้ไม่เสียหน้าด้วย ใช่ แต่อย่างน้อยๆ2 อาทิตย์นี้น่าจะสถานการณ์น่าจะดีขึ้นเดี๋ยวจะมาถามคุณสาวิทย์ด้วยนะฮะว่าตกลง แต่ มัน ส เป็น ถาน ข่าว การ ดี ณ์ หรือเปล่า 2 อาทิตย์นี้ดีขึ้นหรือไม่ก็ตามแต่ตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันตลาดโลกลดลง ใช่ ประเทศไทยยังไม่ลดเลย 2 บาทก็ยังรออีกวันตั้ง 2 วัน ใจ ขณะ เย็ เดียวน กัน จะลดแล้วตี อี 5 ตอนขึ้นทำไมไม่ปรึกษาที่อีตอนลงเนี่ยโดยนี่อีตอนขึ้นเนี่ยบอกว่าอิงตลาดโลก อีตอนลงจะต้องอิงไหนอิงตลาดนัดเหรอ ก็ทำไมต้องมานั่งปรึกษาอะไรเยอะแยะบ้าหรือเปล่า ตอนนี้มันลงไปตั้ง 13%แล้ว ตอนนี้ราคาน้ำมันโลกมันลง คุณอนุทินทำอะไรอยู่ เอ้า คุณรัฐมนตรีต่างๆทำอะไรอยู่ เขาเจรจาอยู่ เจรจาอะไรล่ะ ก็หน้าลงกลั่นก็ลดมา2 บาทแล้วอะ บ้าหรือเปล่า 2 บาทยังไม่ออกประกาศนักกล้าจิกิจานุบาตเด็กษาเลย มาล่าสุดมาแล้วใช่ไหมประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วประกาศแล้วใช่ไหมประกาศแล้วเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง ประเด็นคือ 2 บาท แต่ขนาดเดียวกันเนี่ยราคาที่พุ่งขึ้นเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยประมาณ20 บาท 20 บาท แต่ครับ เอาตอนเอาลง 2 บาท แต่ราคาน้ำมันโลกลงตั้ง 13 กว่า 13%กว่าแล้วคำถามก็คืออะไรเนี่ย
มันไม่ใช่ อืม คือเมื่อถ้าเกิดคุณอ้างบอกว่าคุณอิงตลาดโลก ครับ แล้วตอนนี้ตลาดโลกมันเป็นอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ย ขณะเดียวกันตอนเนี้ยแล้วตลาดไทยอ่ะทำไมอีตอนอิง มันก็อ้างตลาดโลกอ้างสิงคโปร์อ้างนอกโลกอ้างหน้าประเทศ แล้ววันนี้มันจะมาอิงอะไรอ่ะมันช้าเหลือเกิน คือเข้าใจว่าคุณจะต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษา ครับ แต่ประกาศเนี่ยนะคะเอามาลงแค่ 2 บาท แต่น้ำมันที่พุ่งขึ้นเนี่ยเฉพาะเรื่องกลั่นเนี่ยทะลุไปตั้งประมาณ 17 บาท 18 บาทนะแล้วไปบวกเรื่องภาษีที่ยังไม่ลงอีกนะ แล้วอีภาษีเนี่ยเอาไปลงอีกเมื่อไหร่ไงนี่ ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ นี่อะ ก็ต้องรอดูกันต่อไป ค่ะ แต่ที่แน่ๆเราได้รับผลกระทบหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ แต่นิดนึง ผมไม่แน่ใจว่าคุณสาวิตติดตามสถานการณ์โลกเป็นอย่างนี้ เป็นสัญญาณที่ดี ใช่ไหมเรื่องของสงคราม ก็คือการไม่เกิดสงครามก็ดีอยู่แล้ว อ่า แต่ว่าประเด็นก็คือการหยุดยิง 2 อาทิตย์เนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลอะไรเพราะอย่างที่บอกก็คือเชื่ออะไรซ้ำไม่ค่อยได้มาก ก่อนหน้านี้ก็บุกไปจับปาล์มดีของเวเนซุเอลาก็จะไปคิวบาบ้างอะไรบ้าง อ่า แล้วก็การหยุดแค่ 2 อาทิตย์เนี่ยซึ่งผมไม่แน่ใจ ซึ่งความจริงถ้าวิเคราะห์แล้วความจริงซ้ำเองก็มีปัญหาภายในซึ่งเรารู้อยู่แล้ว ครับ คือด้านหนึ่งถูกกดดันจากนานาชาติเพราะเป็นตัวก่อเหตุสงคราม ครับ สงครามครั้งนี้อย่าลืมนะเป็นสงครามลุกรานระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลโจมตีต่ออิหร่าน ดังนั้นวันนี้สหรัฐอเมริกาเองก็กลายเป็นผู้ร้ายของโลกในขณะนี้ ครับ นะครับดังนั้นภายในเองก็มีปัญหาเรื่องของประชาชนที่ไม่ต้องการปฏิทรัมป์ไม่ต้องการที่จะสอดสอนในขณะนี้ดังนั้นผมว่ามุมเองเนี่ยทรัมป์ก็ไม่มีทางเลือกในขณะนี้มากนัก แต่ว่าโดยสถานการณ์ซ้ำในอย่างที่บอกก็คือผีเข้าผีออก วันนี้ก็พูดอย่างหนึ่งพรุ่งนี้ก็พูดอย่างหรือนาทีต่อนาทีอาจจะไม่เหมือนกันดังนั้นสิ่งที่ประชาชนอาจจะคาดหวังแน่นอนที่สุดเราทุกคนไม่ต้องการให้เกิดสงคราม แต่ว่าคนก่อสงครามคนตัดสินใจจริงๆมันมีอยู่คน2 คนเท่านั้นเอง ดังนั้นถ้าสถานการณ์สงครามหรือสถานการณ์ทรัมป์เป็นแบบนี้ มันก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากประเด็นดีทรัมป์ได้มากนักดังนั้นผมคิดว่าประเด็นก็คือว่าวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนคนทั้งโลกเนี่ยเดือดร้อนอันนี้ต้องยอมรับความจริง อ่ะ เป็นประการหนึ่ง ดังนั้นกระแสทั้งหมดไปอยู่ที่ทรัมป์แต่ว่าเราก็ไม่สามารถคาดหวังจากทรัมป์ได้ ดังนั้น 2 อาทิตย์นี้มันอาจจะไม่ถึง 2 อาทิตย์ด้วยซ้ำไปอาจกลับก็มาโจมตีใหม่นั้นสถานการณ์ที่บอกว่าราคาน้ำมันที่มันคลี่คลายตัวเนี่ยมันอาจจะตึงเครียดขึ้นมาใหม่นะครับดังนั้นผมคิดว่าขณะนี้คือพี่น้องประชาชนเนี่ยยากลำบากแน่นอนไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวนะคือทั่วทั้งโลกในขณะเนี้ย อ่ะ มันไม่มีทางที่จะไปในขณะเนี้ย นี่คือภาพรวมนะที่คุณสาวิตอธิบายให้คุณผู้ชมฟังนี่ทำให้เห็นเลยนะครับคุณสาวิตติดตามสถานการณ์โลกอย่างใกล้ชิดด้วย เพราะว่ามันจะมีผลกับประเทศไทยด้วย เดี๋ยวคุณสาวิตจะมาเล่าประเด็นของแรงงานในไทย ซึ่งนี่เป็นประเด็นใหญ่ประเด็นสำคัญผมว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องฟังเลยนะครับ ครับ ว่าสถานการณ์ไทยณปัจจุบันเกี่ยวกับแรงงานเนี่ยเราต้องเฝ้าระวังอะไรบ้าง ข่าวเล่าข่าวลือที่ออกมาว่ามีการบีบ OT แหละไม่จ่าย OT บ้างแหละบีบให้คนออกโรงงานบางแห่งก็อาจจะไปไม่ไหว เพราะว่าต้นทุนการผลิตทุกอย่างมันเพิ่มขึ้น สถานการณ์มันตึงเครียดขึ้นมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวได้ตามกันนะฮะจากคุณสาวิตนะครับ แต่มีประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คุณผู้ชมครับที่หลายคนก็เริ่มกังวลอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าคนที่แบบว่าเป็นติ่งตัวแม่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณมาจอรีเทเลอร์กรีนซึ่งเป็นสสฝั่งริพับลิกันเขาบอกคนนี้เป็นติ่งตัวแม่ของทรัมป์เริ่มตั้งคำถามครับว่าตกลงทรัมป์ท่านเสียสติหรือเปล่า ใช้คำนี้เลยนะฮะ จากการโพสต์ข้อความผ่าน Truth Social ก็คือโซเชียลมีเดียเนี่ยช่วงเวลาตี 2 บ้างละตี 4 บ้างละตี 3 บ้างละด้วยอารมณ์ที่รุนแรงโดยไม่ปรึกษาใคร ช่วงเวลาสักตี 2 ตี 3 ไม่น่าจะมีใครให้ปรึกษามันคงอาจจะนอนแล้ว แต่ท่านไม่ได้นอน ท่านอาจจะทำงานหนักนะครับก็เลยโพสต์ออกไปนะฮะหรือแม้แต่สื่อหลักของสหรัฐทั้ง CNN MSNBC นะคนวงในบอกเลยนะฮะเขาบอกว่าคนวงในเช่นไทคอปเป็นอดีตทนายความทำเนียบขาวในสมัยทรัมป์เอง ก็พูดไปในทำนองเดียวกันว่าเฮ้ยท่านเสียสติไปหรือเปล่า จากการโพสต์ต่างๆ ยกตัวอย่างนะโพสต์แรงๆคือมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เปิดช่องแคบฮอร์มุสเฮงซวยนั้นซะไอ้พวกบ้า ใช้คำแรงนะฮะอารยธรรมทั้งมวลจะตายลงในคืนนี้ นรกจะถล่มลงมาไอ้พวกขี้ขลาดนี่คือคำแรงๆที่ท่านโพสต์ กลางดึกเป็นต้น แล้วมีคำว่าเนี่ยฮะที่เราเบลอออกมันคำว่า FUCK เนาะมันเป็นคำหยาบจริงนะเราก็ น้ำ ต้อง ตาลตก ฮะ น้ำตาลตก อายุแกเยอะแล้วนะ ไม่ขนาดนั้นมั้ง เอ้าน้ำตาลตกเพราะอายุแกเยอะแล้วนะ นี่มันมี2 อย่างเท่านั้น ถ้าเกิดแกยังไม่ลงนะ1ก็คือแกอาจจะต้องโดนอะไรสักอย่างหนึ่งเอาไปหีออกจากโลกนี้ไป อันที่2แกก็แก่ตายเหมือนกัน เพราะแกก็เยอะแล้วนะจะ80แล้วใช่ไหม 79 ครับ 79จะ80ละ เอาอย่างนี้การที่โพสต์แบบนี้มันเป็นเทคนิคหรือเปล่าที่ อาจารย์โก้บอกอาจจะเป็นเทคนิคในการต่อรองเจรจาหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไม่แน่ใจแต่ป่วยหรือไม่อย่างไร ส่วนอีกประเด็นหนึ่งตอนนี้เขาบอกว่าใช้มาตรา 25 ของ ครั รับ ฐ ผม ธรรมนูญของสหรัฐ เพื่อที่จะดูว่ามีช่องทางในการถอดถอน
ประธานาธิบดีของสหรัฐเองเลยฮะคุณผู้ชม เรื่องราวเป็นยังไง ผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆ นิดเดียวช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อครับ สนับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทย ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ รถส่วนตัวมาอะไรเงี้ยเนาะแต่เราสู้ค่าน้ำมันไม่ไหว ก็เลยต้องมารถตู้ค่ะต้องมารถตู้ประหยัดกว่ากันเยอะด้วยก็สู้ไม่ไหวจริงๆเศรษฐกิจเราอย่างเงี้ยเนาะเราก็ต้องประหยัดกินประหยัดใช้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของมันแพงแทบทุกอย่างเลยเราก็ต้องประหยัดนั่นแหละง่ายๆ อ้าวคุณผู้ชมครับต้องประหยัดแล้วแหละ นี่ก็เป็นคุณพี่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือหันมาใช้รถโดยสารสาธารณะแล้วแหละ ก็คือไม่ขับรถเองเพราะสู้ราคาน้ำมันไม่ไหวคุณผู้ชมก็เป็นเสียงสะท้อนนะของประชาชนที่รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะซึ่งหลายคนก็ชี้เป้าไปที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับเบนจามินเนตันยาฮูของอิสราเอลว่าสองคนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตที่เกิดขึ้นกับทั่วโลกณตอนนี้นะครับเอาเป็นว่ายังอยู่กับ3ท่านครับยังอยู่กับคุณสาวิตนะอาจารย์โก้แล้วก็ดรมาริกานะครับเข้าประเด็นนี้เลยสรุปแล้วเนี่ยอาจารย์โก้คิดว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ปรึกษาใครก่อนไหมก่อนที่จะโพสต์ตอนตี 2 ตี 3ไม่น่าจะนะไม่น่าจะครับ แล้วเขาก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่โลกนี้มี Twitter แล้วตั้งแต่เขาเป็นแค่นักธุรกิจจนถึงปัจจุบันจะทวิตเรื่องบ้าๆบอๆตลอดเวลากลางดึกกลางดื่นใช้คำหยาบๆใช้คำไม่สนใจ เพียงแต่ว่าเราหวังว่าการมาเป็นผู้นำประเทศเขาจะมีสามัญสำนึกดีกว่านี้ แต่สรุปว่าก็เหมือนเดิม แต่มัน นะค ทำ รับ ให้สถานการณ์เลวร้ายลงหรือเปล่าถ้าสมมติเกิดเขาเป็นอย่างเงี้ยส่วนตัวเขาแล้วชอบโพสต์ด่าแล้วก็เขียนบางอย่างนี่คือโทษนะบางทีก็ไปหมิ่นศาสนาเขาด้วยเนี่ย ก็ตอนนี้เลวร้ายจนกระทั่งลำบากกันทั่วโลกแล้ว ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ก็คือสิ่งที่สังคมกำลังพูดถึงไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะครับที่อเมริกาก็คือมาตรา 25 เนี่ยว่ามันคืออะไรจะถอดถอนได้ยังไงเนี่ยมี movement new ใช่ไหม ใช่ครับใช่ครับ มีการพูดถึงว่าจะถอดถอนประธานาธิบดี ใช่ครับ ทำเชิญนิดนึง สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจก็คือว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเราอาจจะถอดถอนผู้นำได้คนละปี แต่ที่อเมริกายังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นประวัติศาสตร์มากมาตรา 25 คืออะไร คือถ้าคุณพบว่าผู้นำของคุณนั้นป่วยทางกาย ป่วยทางจิตหรือป่วยทางสตินะครับซึ่งทรัมป์ป่วยทางกายไม่รู้จิตกับสตินั้นผมเชื่อว่าทุกคนมีความเชื่อส่วนตัวว่าเป็นยังไงทีนี้ถ้าพบอย่างนั้นรองประธานาธิบดีกับครม.เกิน 50% สามารถประกาศให้ไปพักผ่อนและรองประธานาธิบดีจะขึ้นเป็นประธานาธิบดีทุกชั่วคราวแทนแต่ทีนี้ตัวประธานาธิบดีก็มีสิทธิ์ที่บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ฉันไม่ได้ป่วยไม่ว่าจะเป็นกายใจสติอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นฉะนั้นนะครับทางรองประธานาธิบดีกับครม. 50 กว่า%นั้นก็ต้องไปยื่นเรื่องที่สภาล่างกับสภาบนให้สภาล่างกับสภาบนโหวตเรื่องนี้ถ้าโหวตเห็นชอบกับรองประธานาธิบดีผู้นำก็จะต้องไปพักผ่อนทีนี้คำถามมีอยู่ว่ามันเป็นไปได้ไหมทางทฤษฎีเป็นไปได้แต่ทางความเป็นจริงเราต้องดูว่าใครเป็นใคร JD Vance รองประธานาธิบดีครม.มีใครบ้างพีท เฮสเซกมาโก รูบิโอและอื่นๆคนเหล่านี้เขาเป็นสาวกในลัทธิอเมริกาเฟิร์สซึ่งโดนัลด์ เจ ทรัมป์นั้นเป็นศาสดาเขาจะทรยศศาสดาหรือเปล่าเป็นคำถามและถ้าไปถึงสภาล่างสภาบนซึ่งณตอนนี้คุมโดยริพับลิกันพรรคริพับลิกันจะเทโดนัลด์ ทรัมป์หรือไม่อันนี้ไม่สามารถตอบได้เอางี้ละกันความเป็นไปได้มันยากสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้มากกว่าแต่เราอาจจะไม่อยากรอนั่นก็คือเลือกตั้งกลางเทอมและถ้าหากทรัมป์ริพับลิกันแพ้หมดเดโมแครตคุมทั้งสภาล่างสภาบนเขาใช้กระบวนการ impeachment ได้โดยสภาล่างนั้นชงเรื่องขึ้นมาและสภาบนนั้นก็ตัดสินว่าจะให้ออกหรือให้อยู่ต่อทั้งนี้และทั้งนั้นทั้งหมดทั้งปวงนี้ในประวัติศาสตร์ของประเทศอเมริกายังไม่มีใครเคยโดนถอดถอนยากยาวฟังอาจารย์อธิบายแล้วคือเป็นไปไม่ได้ประเทศไทยเนี่ยนายกรัฐมนตรีผู้นำคนไหน1โง่เราก็ไล่ได้2บ้าเราไล่ไปแล้ว3ทุจริตคอร์รัปชันเราก็ไล่ได้2มือ2เท้าของประชาชนไปรวมกันสะพานมัคควานแป๊บหนึ่งตะโกน3 ทีก็ออกไปแล้วอุ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยก็ง่ายเนี่ยง่ายเวลาเนี่ยหลายคนแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายมันก็ต้องอีกแป๊บหนึ่งของเรานะปฏิบัติการแบบนี้นะเห็นชัดประชาชนพร้อมเพรียงกันอีกแป๊บหนึ่งก็มาละแทนมาแล้ว4เหล่าทัพนี่คือวิธีการของประเทศไทยง่ายกว่าเยอะนี่ดูฟังอาจารย์วิชาการล้นเลยแต่ปรากฏว่าอะไรคือยากมากวิธีการแบบ
ของอเมริกาแล้วอเมริกาไม่เคยทำแบบนี้ คือบางทีเราก็มีความรู้สึกชื่นใจนะว่าเฮ้ยคนไทยนี่ฉลาดนะเวลาเราเนี่ยจะไล่ผู้นำนะเราก็สามารถจัดการได้ด้วยมือของเรานะแต่อเมริกานะเสรีภาพเยอะมากเลยนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยปล่อยให้คนบ้านนำประเทศมาตั้งนานโลกจะแหลกเป็นเสี่ยงอยู่แล้ว แต่ ชีวิตตัวเองเนี่ยกำลังจะไปไม่รอดแล้วสถานการณ์เศรษฐกิจอเมริกา แต่ว่าไม่สามารถเอาคนบ้าออกจากตำแหน่งได้ อุ้ยดรมริกาไปว่าเขาบ้าเหรอ บ้าอยู่แล้ว สติไม่ดี ขนาดนั้นเลยเหรอ 3 อย่างคือร่างกายนี่ไม่รู้ต้องไปตรวจแพทย์ แต่เรื่องสติหลุดเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วผ่านทวิตเตอร์อันที่2เนี่ยมันจะมีคนดีที่ไหนอะไปนั่งทำขนาดนั้น อาจจะเป็นเทคนิคหรือเปล่าในการที่ เค จะ ย แบบ ไม่เคยมีประธานาธิบดีคนไหนของอเมริกาลงมือทำขนาดนั้น และขณะเดียวกันปกติแล้วสภาคองเกรสก็ต้องบาลานซ์แต่ปรากฏนี่ก็บาลานซ์ไม่ได้ เพราะว่าเขาเนี่ยใช้อำนาจของเขาคือครองอำนาจโดยการจัดคอรมอของเขา ครับ อดึงเอาสาวกของตัวเองมาหมดเลยอเมริ ครั กัน บ เฟิร์สนอกจากนั้นแล้วพวกสภาคองเกรสเช่นเดียวกันเขาก็เอาธีมนี้มาหมดเลย เพราะฉะนั้นคือไม่มีใครทำเขา แต่สุดท้ายเขาต้องการที่จะลงจากสถานการณ์ณตอนนี้ให้ไวที่สุดความหมายคือยุติสงครามให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่าเลือกตั้งกลางเทอมกำลังจะมาแล้วมันจะมีผลกับเขาด้วยถูกต้องไหมฮะแสดงว่าเขายังมีสติสัมปชัญญะในการที่จะยับยั้งหักห้ามใจตัวเองเพียงแต่รอจังหวะอยู่ ซึ่งตอนนี้จังหวะดี2 อาทิตย์หยุดยิง จังหวะดีอะไรเพิ่งจะโพสต์มา2 วันก่อน ตี 2เดี๋ยวเอาอีกเนี่ยนะคะเดี๋ยว เราคิดว่ายังมีอีกเหรอ มีอีกอ่ะ แล้วมันจะลุกเป็นไฟขึ้นมาอีกไหมเนี่ย อย่างที่อาจารย์โก้มอนิเตอร์อ่ะเดี๋ยวตี 2เดี๋ยวอาจารย์โก้มอนิเตอร์เดี๋ยวตี 4ก็ลุกขึ้นมาอีก แต่ผมไม่ลุกเลยนะ ไม่ไหวไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมก็นานาจิตตังแต่ทำให้รู้ว่าความเคลื่อนไหวนะคุณสาวิทที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็เอื่อมละอาก็มีบางกลุ่มที่เอื่อมละอาแต่ในเวลาเดียวกันก็มีบางกลุ่มที่เป็นแฟนคลับหนาแน่น ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังมีอยู่นะฮะ คะแนนนิยมเหลือ 36% ต่ำมาก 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 รัฐมนตรีดรีมทีมของเรายังมีคะแนนนิยมเหนือกว่าอีก เพราะฉะนั้นต่ำมาก โอเค เราไม่ต้องขยายความเพิ่มเติม เราไม่พูดถึงดีนาโพลใช่ไหมโอเคผ่านไป ไม่ต้องพูดนิดเดียวนะโพลเรากลับมาโอเคจะสาธารณพอหอมปากหอมคอให้รู้ว่าความเคลื่อนไหวเป็นยังไงแต่ตัดภาพมาที่ประเทศไทยหน่อยคุณผู้ชมครับ อยากจะให้ฟัง เพราะว่าจะเกี่ยวกับแรงงานไทยประเทศไทยล้วนๆเลยนะฮะเพราะว่าคุณสาวิทจะมาชำแหละให้เราได้เห็น อย่างนี้ฮะตอนนี้มีกระแสข่าวหนาหูนะครับว่าโรงงานหลายแห่ง เริ่มที่จะรัดเข็มขัดณที่นี้อันดับแรกก่อนที่ทำได้คือลด OT แต่ก่อนเคยมี OT นู่นนี่นั่นลดไม่จ่ายนึกออกไหมงดเลยไม่มี OT ลดไปอันนี้อันดับแรก ไปมามันก็จะบีบเนี่ยพอมันไม่ไหวปุ๊บบีบจนสุดท้ายลาออกเองพอลาออกเองเสร็จปุ๊บก็ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยเพราะลาออกเองเพราะอยู่ไม่ได้ จริงไหมฮะข่าวลือนี้ อันนี้ก็ยืนยันว่าจริงนะครับจริงเพราะว่าจริง ๆ แล้วมันสถานการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะเพราะว่าภายใต้การเปลี่ยนแปลงนะการจ้างงานมันก็เปลี่ยนไปเทคโนโลยีก็มาทดงานแทนคนนะครับมันก็เริ่มที่จะเลย์เอาคนออกประมาณนี้แต่ว่ามาสิ่งช่วงเร็วๆเนี้ยปรากฏการณ์ในเรื่องของการเอาคนออกนี่มันหนักหน่วงขึ้น ก็คือเช่นออกก่อนเกษียณเต็มใจออกลาออกประมาณนี้จำใจจากโครงการจำใจจาก ทำใจจาก จำใจจากแล้วจำใจก็สุดแท้แต่ก็ออกไปเพราะว่าในผู้ประกอบการมันไปไม่ไหว ด้วยต้นทุนที่มันสูงในขณะนี้หรือไม่บางครั้งก็การจ้างงานแบบชั่วคราวระยะสั้นสัญญาจ้างเหมางานประมาณนี้ก็มาเซ็นที่งานที่มั่นคงนี่มันหายไป มันจะจ้างงานด้วยระยะสั้นนะครับหรือไม่ก็อีกด้านหนึ่งก็คือว่าไอ้จ้างพวกนักศึกษาที่เพราะว่านักศึกษานี่ใกล้ๆฝึกงานสวิแบบระหว่างโรงเรียนกับสถานประกอบการเนี่ยก็จ้างงานคือจ่ายค่าจ้างไม่เต็มประมาณนั้นคือนายจ้างพยายามหาวิธีการในทุกวิธีการในการที่จะลดต้นทุนนะครับยิ่งมาเจอสถานการณ์ที่ปัจจัยการผลิตก็คือน้ำมันที่ราคามันสูงในขณะนี้ เดี๋ยวคุณสาวิทแสดงว่าเทรนด์แบบเนี้ยมันมาก่อนที่จะเกิดสงครามครั้งนี้ด้วยใช่ไหม คือก่อนหน้ามันมีสงครามทางการค้านะฮะซึ่งมันก็เกิดลักษณะเช่นนั้นแล้วมาถึงเจอ AI เทคโนโลยีก็มามันก็โดนอีกแต่ว่าหนักหน่อยก็คือช่วงนี้ก็คือผู้ประกอบการมันไปต่อไม่ไหวพอไปต่อไม่ไหวปุ๊บเนี่ยมันก็จำเป็นที่ต้องหาวิธีการในการอยู่รอดหรือบางที่ก็ใช้วิธีการใช้กฎหมายคุ้มครองแรงงานมาตรา 75 เพื่อให้นายจ้างพออยู่ได้แต่จ่ายค่าจ้างคนงานแค่ 75% ของค่าจ้างเดิมนะลูกจ้างไม่ตกงานก็ประคับประคองกันไปพออยู่ได้แต่ว่าสถานการณ์เหล่านี้ผมคิดว่ามันสถานการณ์มันทอดยาวแม้ว่าจะมีสัญญาณที่ดีอย่างที่เราคุยกันเนี่ยที่มีการจะยุติสงครามแต่ว่าสถานการณ์ทั้งหมดในฝ่ายจะฟื้นฟูได้มันไม่ใช่แค่เวลาแค่1 เดือนหรือ2 เดือนมันใช้เวลาเป็นปียิ่งโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดโรงงานผลิตน้ำมันมันถูกทำลายอย่างนี้มันใช้เวลานานและยิ่งไปกว่านั้นก็คือบ้านเราเนี่ยสินค้าที่มันผลิตได้ในประเทศมันส่งออก 75%นะภายในประเทศแค่ประมาณ 25%ทีนี้พอมันเจอสงครามทางการค้าเจอสงครามเต็มรูปแบบนี้เวลาส่งออกก็มีปัญหารายได้อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของท่องเที่ยวใช่ไหมก็
อเกิดสงครามต่างๆเนี่ยเที่ยวบินงดนักท่องเที่ยวไม่มา ประเทศไทยมันก็จบไปไม่ได้ ทีนี้ต้องการที่จะบริโภคภายในประเทศส่งเสริมให้คนเนี่ยบริโภคภายในจับจ่ายท่องเที่ยวเนี่ยปรากฏว่าคนก็เป็นหนี้วันนี้หนี้ครัวเรือนเนี่ยปาเข้าไปเกือบล้านบาทแล้วต่อครัวเรือน อะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันไม่สามารถที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศนี้ได้ ดังนั้นสถานการณ์ในวันนี้เนี่ยจากความรุนแรงเหล่านี้ที่รัฐบาลถ้ารัฐบาลไม่แก้นะผมคิดว่ารัฐบาลก็ไปยากนะเพราะในท้ายสุดเนี่ยปรากฏการณ์ในความไม่พึงพอใจต่อรัฐบาลเนี่ยมันจะเกิดปรากฏการณ์เกิดขึ้นวันนี้หลายกลุ่มนะออกมาแล้ว ค่ะ ปัญหาก็รู้ดีว่ามันมีปัญหาในการสู้รบในอิหร่านก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้ แต่วันนี้ที่ตกเสียงที่รัฐบาลไม่มีคำตอบก็คือไอ้น้ำมันสต๊อกเก่าที่มาขายราคาใหม่เนี่ยไหนคุณบอกว่า106 วันไง วันนี้ไม่ได้ถึง1 เดือนเลยน้ำมันหมดแล้ว แล้วก็ขาดตลาดแล้วปรากฏว่าขึ้นราคาเพื่อมันก็ขายได้ อะไรประมาณนี้เป็นเรื่องอันนี้คือประเด็นที่รัฐบาลยังตอบไม่ได้ ดังนั้นเมื่อรัฐบาลควบคุมในสิ่งเหล่านี้ไม่ได้แล้วท้ายสุดไปเรื่องของลดค่าการกลั่นลงมา ในขณะที่พวกเราเสนอให้ปฏิรูปโครงสร้างพลังงานใหม่ ยังไม่ได้ตอบโจทย์ที่แท้จริง ยังไม่ได้ตอบโจทย์เลย โอเคคุณสาวิตอย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับคุณสาวิตเห็นตัวเลขคนตกงานในช่วงเดือน2 เดือนนี้หรือไม่มันพุ่งขึ้นหรือน้อยลงเดี๋ยวผมยังไม่ต้องตอบนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวเรามาตอบกันนะครับรวมถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านใหม่นี่นะครับไฟแรงมากนะครับงัดเอาอำนาจที่มีอยู่ในมือทุบโรงกลั่นแต่ปรากฏว่ามีโรงกลั่นไม่พอใจนะบอกเฮ้ยคุณใช้กฎหมายอย่างนี้ได้ไงมันไม่ถูกต้องจะฟ้องกลับอันนี้มันจะทำให้ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะฮะในการบริหารงานให้ฟ้องเลยเหรอ ให้มันฟ้องเลย โอเคเดี๋ยวเราวิเคราะห์กันนะช่วงหน้าสักครู่เดียวครับถกไม่เถียงครับ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด เนี่ยเรื่องน้ำมันไม่มีชักน้ำมาใส่แล้วเราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ย พอได้น้ำมันมารุ่นหลังเนี่ยตอนเข้าตั้งท้องชักน้ำใส่แล้วก็ใส่ปุ๋ย แล้วใส่ปุ๋ยก็ปุ๋ยแพงมาก เงินซื้อปุ๋ยก็มีน้อย ตอนแรกน้ำก็ไม่มีใส่ ตอนพอมีน้ำมันมามีน้ำใส่ก็ซื้อปุ๋ยมากไม่ได้ เพราะเงินมีน้อยปุ๋ยแพงขาดทุน1,000,000%เลยเมื่อ2-3 วันนี่ไปขายก็ได้แค่ 5,800 ยังไม่ถึง 6,000 เลยนะคะอุทัยธานีเนี่ย 5,800 นี่คุ้มทุนที่จะทำไหม ไม่คุ้ม กลับมาที่ถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับก็เป็นเสียงของคุณพี่ชาวนาที่จังหวัดอุทัยธานีสะท้อนความเป็นจริงณตอนนี้นะครับขาดทุน1,000,000%ไม่ใช่100%นะแต่1,000,000%นี่คือสถานการณ์ที่เรายังคงต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ดร.มาริกาบอกว่าในสถานการณ์มันเป็นอย่างเงี้ยนายกอยู่ไหนทำอะไรยังไงกันอยู่นายกอยู่ไหนล่ะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ไหมไปดูนายกหน่อยไหม ลองดูสิ นายมาเปิดฮะนายกอยู่ไหนครับเปิดครับ เราเปิดช่องแคบอะค่ะท่านนายก อันนี้เราดำเนินการเดินยาวขอเยอะหน่อยเพราะว่าทันทีที่ประกาศเหมือนราคาน้ำมันดิบก็ร่วงลงมาเลยรอบ2 สัปดาห์แสดงว่ามันน่าจะมีประโยชน์ทำให้ราคาน้ำมันดีขึ้นใกล้สงกรานต์แล้วนายกมีมาตรการอะไรคุมเข้มพิเศษไหมคะท่านนายกค่ะน้ำเตยเองขอบคุณครับคุณผู้ชมได้ยินเสียงนายกบ้างหรือเปล่าครับ ไม่ได้ยินฮะเพราะว่าท่านนายกปิดวาจาครับคือท่าน ได้ยินแต่เสียงนักข่าว ท่านเสร็จสิ้นภารกิจท่านเป็นประธานเปิดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันครอบครัวแห่งชาติประจำปี 2569 ครับคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวถามทุกกรณีฮะอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังที่แขกรับเชิญของเราได้ฟังเนี่ยท่านนายกไม่พูดปิดวาจาและมีข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าหลังจากนี้จะให้สัมภาษณ์สัปดาห์ละครั้ง ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะ แกพูดทุกรอบพลาดทุกรอบ ยังไง จริงแกพูดอะไรก็ผิดตอนเนี้ยคนคืออย่างเงี้ยคนมีความคาดหวังต่อนายกรัฐมนตรีค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นใครนะนอกจากนั้นนะยังมีความคาดหวังต่อ Dream Team เศรษฐกิจของนายกรัฐมนตรีที่แบบปั้นกันมาเนี่ยนะค่อนข้างมากตอนนี้ไปแล้วคนหนึ่ง พลังงาน ตอนนี้เหลือ3 คนเหลืออาจารย์ศรีหศักดิ์แล้วก็เหลืออาจารย์เอกนิติแล้วก็เหลืออีกคุณสุปจีนะคะไปแล้วคนหนึ่งคือพลังงานทำไมไปไหนอ่ะเขาอยู่ ก็ เขาดุดันเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังไม่ก็หมายความว่าออกจากกระทรวงพลังงานไงเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วก็คือทีนี้
นายกเนี่ยคือพูดเนี่ยอะไรเนี่ยก็พลาดเนี่ยพูดอะไรก็คนก็มีความรู้สึกว่าพูดผิด3 รอบ 4 รอบแล้ว อย่างนี้ดีกว่า แกก็เลยบอกคงมีคนแนะนำแหละ อย่างนี้ดีกว่า คงมีคนแนะนำเนี่ยฉันว่าไม่รู้เป็นชุดเดียวกันกับตอนสมัยไปแนะนำพลเอกประยุทธ์นะให้ปิดวาจาหรือเปล่าคือตอนนั้นก็เหมือนกันเคยเราพูดอะไรก็พลาดมีพูดอะไรก็พลาดอย่างเงี้ยเขาก็หยุดพูด ก็ดีกว่าไงรอให้ยกเว้นมีสถานการณ์ฉุกเฉินเหตุเร่งด่วนนี่ที่จำเป็นจะต้องสื่อสารผมเชื่อว่าท่านสื่อสารแน่นอนแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นว่า สถานการณ์ที่ประชาชนแพนิคมีความคาดหวังแล้วก็มีความตกใจ และมีการต้องการให้นายกรัฐมนตรีใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีตามพรกเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ราคาน้ำมันเนี่ยซึ่งนายกรัฐมนตรียังไม่ได้ใช้อันนี้เลย แต่พยายามไปใช้อำนาจของรัฐมนตรีกับครม.ในการที่จะแบบเหมือนอำนาจกระปิดกระปอยอ่ะยังไม่มั่นใจในอำนาจตัวเองอ่ะเธอเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจในพรกมันแก้ไขมา3 รอบแล้วตั้งแต่ 16 แล้วตั้งแต่สมัยวิกฤตน้ำมันของป่าเปรมขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าถามว่ามันมีโซลูชันไหนที่จะทำให้ท่านเนี่ยใช้อำนาจนั้นได้บ้างเขาบอกมาหมดแล้วทุกอันคือเราก็เลยงงว่าตกลงท่านไม่กล้าที่จะใช้หรือท่านตั้งใจจะไม่ใช้ไอ้พรกการแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันอ่ะขณะเดียวกันไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นไหนหรือว่าบรรดาภาคเอกชนใดก็ตามแต่ไม่มีสิทธินะถ้าเกิดจะมานั่งฟ้องรัฐอ่ะเพราะเราใช้พรกเรามีอำนาจของเราโอเคเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะว่าฟ้องไม่ฟ้องยังไงคุณเอกนัทนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแต่ก่อนที่ผมจะกลับไปที่คุณสาวิตนะฮะอาจารย์โก้ครับผมท่านนายกปิดวาจาแบบนี้ซึ่งจะต่างกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่สามารถที่จะไปควบคุมเขาได้นะทวีตทุกอย่างทรูโซเชียลทุกอย่างนะครับแบบนี้จะดีกว่าไหมในการสื่อสารนี่คือเชี่ยวชาญเรื่องของวิชาการสื่อสารทางการเมืองแบบนี้กำลังจะบอกว่าอะไรฮะท่านนายกไม่พูดนายกต้องพูดครับเพราะว่าหน้าที่ในการสร้างความเชื่อมั่นจากประชาชนแต่ท่านบอกนะพอผมพูดคุณก็วิจารณ์ด่ากันเหลือเกินผมเลยไม่พูดดีกว่าอันนี้ต้องนี่ผมคิดเอาเองนะขึ้นอยู่กับตัวบุคคลแล้วนะครับแต่ตามหลักการแล้วคุณมีหน้าที่ที่จะสร้างความเชื่อมั่นจากประชาชนคุณมีหน้าที่จะให้ความรู้กับประชาชนคุณมีหน้าที่ที่จะเสนอแนวทางให้กับประชาชนตัวอย่างง่ายๆทุกคนเคยพูดมาแล้วลอเรนซ์วองที่เขาออกคลิปมาทุกคนก็ชื่นชมเพราะอะไรครับเขาเปิดขึ้นมาเขาง่ายๆมากพูดกับประชาชนตาต่อตาไม่ต้องก้มอ่านอะไรแล้วก็เขาพูดสถานการณ์เลวร้ายจริงมันจะเลวร้ายกว่านี้จริงเขาไม่ต้องหลอกเขาไม่ต้องทุ่งลาเวนเดอร์เขาพูดความจริงออกมาและเขาก็พูดว่ารัฐบาลจะทำ1 2 3เพราะฉะนั้นประชาชนควรจะทำ4 5 6สังเกตไหมครับรัฐบาลทำ1 2 3ประชาชนค่อยทำ4 5 6แต่ของเราพูดทีไรรัฐบาลไม่ทำแต่ประชาชนต้องทำ1 2 3 4 6 7 8 9 10นี่คือความแตกต่างเพราะฉะนั้นนะครับคือคุณอนุทินตัวบุคคลพูดได้พูดไม่ได้อะไรยังไงผมไม่ทราบผมไม่ได้รู้จักขนาดนั้นแต่คุณเป็นนายกคุณต้องพูดและคุณต้องพูดให้ได้คุณต้องสื่อสารให้เข้าใจมิฉะนั้นประเทศของเราล้มเหลวตั้งแต่นายกลงมาเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเรียกความเชื่อมั่นไว้วางใจจากประชาชนได้และถ้าเรียกไม่ได้คุณจะบริหารความเสี่ยงอะไรไม่ได้เลยในฐานะประธานสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยท่านสาวิตครับรัฐบาลสื่อสารไม่พอหรือเปล่ากับแรงงานของประเทศไม่ได้คือไม่ใช่สื่อสารก็คือไม่สื่อสารเลยเราจะเห็นประเด็นเรื่องของบริการแรงงานเนี่ยทั้งที่ผู้ใช้แรงงานเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนะ40 ล้านคนในปัจจุบันเนี่ยแต่ว่านโยบายของรัฐบาลแม้จะแถลงรัฐสภาในวัน2 วันที่จะถึงนี้ไม่มีนโยบายเรื่องแรงงานเลยนะว่าจะทำโน่นนี่นั่นไม่ได้มีการพูดถึงเลยยังคือไม่มีการสื่อสารถึงการนโยบายค่าแรงค่าจ้างแรงงานจะเป็นเท่าไหร่อะไรยังไงตัวเลขเป็นยังไงในการราคาสินค้ามันปรับตัวสูงขึ้นน้ำมันสูงขึ้นแต่ตัวเลขเนี่ยรัฐบาลไม่มีการพูดถึงก็เหมือนกับที่เขาพูดต่อไปเนี่ยเอาใจนายทุนก่อนหรือเปล่าให้นายทุนอยู่ได้ให้มีการจ้างงานไว้ก่อนนะคนงานก็อยู่ได้หรือไม่ได้ก็ต้องช่วยตัวเองอย่างที่บอกคือพยายามบอกว่าประชาชนต้องช่วยตัวเองนะช่วยกันประหยัดนะอย่างนั้นเนี่ยแต่ว่าถามว่าแล้วรัฐบาลทำอะไรนักเรียนอุ้มในทุนอยู่อันนี้ก็เขาวิจารณ์กันโอเคอันนี้คือในสื่อนี่ก็พูดในแบบนี้ทั้งหมดเลยนะทั้งสื่อทั่วไปสื่อออนไลน์เนี่ยพูดประมาณนี้ทั้งหมดดังนั้นวันนี้ผมคิดว่าพี่น้องผู้ใช้แรงงานเองเนี่ยนอกเหนือจากไม่สื่อสารถึงแล้วผมคิดว่าอนาคตสิ่งที่จะคาดหวังจากรัฐบาลเนี่ยก็คงยากนะครับกับประเด็นที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะกลุ่มแรงงานอย่างเดียวนะเกษตรกรชาวนาชาวไร่อย่างที่เราเห็นกันอยู่นโยบายที่จะชัดเจนนี่มันไม่มีเลยผลผลิตอย่างเช่นเมื่อกี้ที่สุพรรณบุรีใช่ไหมนะข้าวเวลา6,000 5,800 6,000ในการต้นทุนนี่10,000 กว่าเนี่ยก็จะอยู่ได้ยังไงแล้วเขาจะทำหนี้สินครัวเรือนมันก็สูงแล้วในขณะนี้แล้วที่ท้ายสุดเนี่ยพอเป็นหนี้เสร็จทำนารอบ2ทำไม่ได้ต้นทุนไม่มีก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินท้ายสุดเนี่ยพอผลผลิตตกต่ำเจอภัยแล้งบ้างท้ายสุดก็ใช้หนี้คืนไม่ได้ก็ยึดที่ใครซื้อที่ได้ก็นายทุนซื้อที่ได้อีกคือวันนี้ประชาชนอยู่ในภาวะที่มัน
เดินก้าวตื้นติดกึกก้าวลึกติดกักไปไหนไม่ได้ในขณะนี้เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลไม่มีนโยบายที่มันชัดเจนในการแก้ไขปัญหาของคนส่วนใหญ่มัวแต่อุ้มนายทุนเนี่ยนะครับท้ายที่สุดเนี่ยรัฐบาลจะก้าวย่างยากลำบากมากผมเชื่อว่าวันนี้ทุกกลุ่มเนี่ยวันนี้ก็จ้องจับนะว่านายกจะทำอะไรต่อจากนี้ไปสัญญาณแต่ละสัญญาณออกมาจะเห็นภาพชัดเจนเนี่ยก็เป็นเหตุที่นายกไม่ยอมพูดเลยพูดไป2ไปเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองก็เลยนิ่งดีกว่าไม่ยอมพูดอะไรทีนี้การที่ไม่พูดอะไรนะจะเอายังไงวะใช่ไหมแล้วก็แต่มันสื่อสารออกมาลักษณะของปฏิบัติในแง่คือว่าไม่ได้มองถึงพี่น้องประชาชนอย่างเช่นน้ำมันการแคลนบอกว่าชาวบ้านไปกักตุนใช่ไหมจะไปกักตุนได้ยังไงเงินเติมน้ำมันยังไม่มีเลยจะกักตุนแทนที่จะไปพูดถึงเรื่องการลดภาษีที่เป็นโครงสร้างเช่นโรงกลั่นนี่กำไรมากี่ปีแล้วตั้งมากี่ปีแล้วปตทเนี่ยสู่แปรรูปไปสมัยก่อนเนี่ยก่อนปี 44เนี่ยผมชุมนุมประท้วงหน้าลานประรูปชุมนุมประท้วงบอกอย่าแปรรูปรัฐวิสาหกิจอย่าแปรรูปปตทนะเดี๋ยวชาวบ้านจะลำบากผมก็ถูกด่าเละเหมือนกันตอนนั้นพวกเราถูกด่าเละแต่วันนี้เป็นยังไงดังนั้นวันนี้ถ้าเอาปตทกลับคืนมาเป็นของรัฐโรงกลั่นทั้งหมดเนี่ยโดยเงื่อนไขมันก็ดึงกลับมาหมดเลยวันนี้กระแสเรื่องเอาปตทกลับคืนมามันจึงสูงดังนั้นวันนี้การแก้ปัญหาของรัฐบาลเนี่ยจะแก้ปัญหาแบบตัดแปะไล่แจกเงินไม่ได้มันต้องดูที่โครงสร้างโดยเฉพาะพลังงานเนี่ยค่าการกลั่นวันนี้ปาไปเลย20 บาทแล้วใช่ไหมค่าการตลาดทำไมต้องมาเก็บจากเราด้วยใช่ไหมกองทุนน้ำมันกองทุนด้านพลังงานภาษีสัมปทานภาษีแวดมันลดได้ไหมล่ะภาษีเหล่านี้มันเคยได้ไปแล้วลดลงมาสักไม่ถึงภาษีน้ำมันไม่ถึง7ได้ไหมลดลงมาซึ่งมันสามารถทำได้แล้วก็เรื่องของเอกชนเนี่ยอย่างที่บอกจะใช้มาตรการในการที่จะฉุกเฉินเลยเหตุเนี้ยกฎหมายมันมีเงื่อนไขมันให้ทุกประเทศมันมีทั้งหมดเลยยามสถานการณ์ที่มันวิกฤตรัฐสามารถใช้อำนาจไม่งั้นมานั่งเป็นรัฐบาลทำไมมันก็มีอำนาจบางสิ่งกฎหมายมันให้อยู่เพียงแต่ว่าคุณจะกล้าใช้หรือเปล่าหรือที่ไม่ใช้เพราะเกรงใจใครหรือเปล่าแล้วปล่อยให้พี่น้องประชาชนต้องทนทุกข์ทรมานยากลำบากอยู่ในขณะนี้คุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อในออนไลน์นะฮะเวลาทางทีวีกำลังจะหมดลงแล้วอีก30 วินะฮะเทโรดิจิทัลใน YouTube ครับ Facebook ถกไม่เถียงครับคุณสาวิตครับเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาเห็นตัวเลขคนตกงานหรือยังครับเห็นแล้วเพราะว่าเอางี้เพิ่มขึ้นหรือลดลงเพิ่มขึ้นครับเพราะว่าเราเนี่ยในส่วนของสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยเรามีฝ่ายกฎหมายนะประเด็นที่เข้าไปร้องเรียนต่อฝ่ายกฎหมายเนี่ยวันนี้เป็น200-300 คดีนะคนเป็นแสนแต่ว่าไอ้ที่ไม่มากับเราอีกเท่าไหร่ที่อยู่รอบนอกคุณผู้ชมไปออนไลน์ตอนนี้เลยนะครับประเด็นโรงกลั่นเนี่ยหึ่มขู่ฟ้องใครฟ้องรัฐบาลนะฮะที่ไปลดค่ากลั่นของเขา2 บาทนี่นะฮะโอ้โหนี่เรื่องใหญ่เลยนะฮะตามกันต่อในออนไลน์ขอบคุณทั้ง3ท่านในทีวีครับผมครับเจอกันออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับเลือกสิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้นกลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะฮะยังอยู่กันครบทั้ง3ท่านเลยนะครับคุณสาวิตแก้วแหวนเป็นประธานสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยนะครับแล้วก็อาจารย์วรนัยวณิชกะอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับวิชาการสื่อสารทางการเมืองหรืออาจารย์โก้นี่นะครับอาจารย์วรนัยแล้วก็ดร.มริกาบุญมีตระกูลมหาสุขนะครับนักวิเคราะห์การเมืองและอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ว่าที่ผู้สมัครสสไม่ใช่สสสิผู้ว่ากทมไม่เป็นผอแล้วไม่อยากเดินตามก้นใครจะเป็นผู้ว่ากทมจะเป็นผู้ว่าเองเลยให้คนอื่นมาเดินตามก้นอย่างนี้ใช่เดี๋ยวให้ทินไปลองผู้ว่าทินอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาผมอยู่ของผมอย่างนี้ดีแล้วชวนคุณทินไปเป็นรองผู้ว่าคุณผู้ชมฮะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเรายังพูดคุยหลากหลายประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานหนึ่งในประเด็นที่ผมอยากจะถามคุณสาวิตแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับว่าพ่อแม่พี่น้องที่เป็นแรงงานตอนนี้นะครับทำงานโรงงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหยุดสงกรานต์พอเขาหยุดสงกรานต์กลับไปนะครับมีโอกาสไหมที่เขากลับมาจากสงกรานต์แล้วเนี่ยโรงงานจะไม่เปิดประตูต้อนรับแล้วมีความเป็นไปได้ความจริงเที่ยวนี้เนี่ยแตกต่างจากสงกรานต์ปีก่อนนะยังไงฮะคือแต่ก่อนอาจจะหยุดแค่วันสำคัญเช่นตั้งแต่วันที่11 12 13 10วันนี้หยุดตั้งแต่ต้นเดือนเลยยาวไปถึงวันที่20อันนี้ก็มีนัยยะสำคัญเหมือนกันนะทำไมต้องหยุดยาวขนาดนั้นใช่ไหมครับแล้วกลับมาอย่างที่บอกมันก็มีความเป็นไปได้ว่าประตูโรงงานอาจจะไม่ได้เปิดต้อนรับนะครับแต่ว่าคือปิดเลยอาจจะมีความเป็นไปได้นี่ประเมินกันในส่วนของพี่น้องผู้ใช้แรงงานในพื้นที่นะประเมินกันว่าแบบนั้นซึ่งหลายที่มันมีปรากฏการณ์แบบนี้ให้เห็นนะครับดังนั้นก็เลยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าไม่ควรที่จะนิ่งดูดายแล้วก็เพิกเฉยนะ
เพราะว่าท้ายสุดพอตกงานไปเนี่ยแน่นอนที่สุดมันไม่มีรายได้ไม่มีงานทำก็ปัญหาด้านสังคมก็ตามมาก็จะยากลำบากมากยิ่งขึ้น มันเป็นระบบนิเวศที่มันจะกระทบกันหมดเลยทุก ก็ ภาค เป็นห่วงโซ่นะไม่มีงานไม่มีรายได้ใช่ไหมครอบครัวก็อยู่ยากลำบาก เพราะว่าคนงานส่วนใหญ่เนี่ยมาทำงานในเมืองเนี่ยส่วนมากเพื่อต้องการเงิน แล้วก็ส่งให้ครอบครัวทำนาบ้างซื้อปุ๋ยบ้างอย่างที่เป็นวัฏจักรแบบเนี้ยนั้นตรงไหนส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันหลุดหายไปมันขาดหายไปมันกระทบกับส่วนอื่น ลูกที่จะต้องเรียนนะก่อนหน้านี้โควิดก็เจอไปรอบหนึ่งแล้วนะลูกต้องออกจากโรงเรียนบ้างนะครับแม่ก็อาจจะออกจากงานอะไรประมาณนี้ก็เป็นพลวัตแบบนี้นะครับซึ่งเที่ยวนี้ก็ผมคิดว่าถ้าสถานการณ์มันทอดยาวต่อไป ซึ่งผมมีประเมินว่ามันก็จะทอดยาวต่อไป หรือไม่ก็อาจจะใช้เงื่อนไขสถานการณ์นี้ในการอ้างว่ามีเหตุจำเป็นที่จะต้องเลิกจ้างนะครับอะไรประมาณนี้เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนตอนต้นคือว่ากระบวนการในการพยายามที่จะลดคนงานประจำแบบนี้มันมีอยู่ต้องการจ้างงานระยะสั้นเอาคนที่มันทำงานแบบชั่วคราวก็มาทำงานแทนเนี่ยมันมีอยู่ปรากฏการณ์เหล่านี้ดังนั้นสงกรานต์ปีนี้ก็เลยไม่เหมือนสงกรานต์ปีก่อนหน้านี้ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงพ่อแม่พี่น้องกลับไปเที่ยวนี่จะมีความสุขไหมเนี่ยก็รู้กลับมาแล้วแบบจะมีงานทำหรือเปล่าเนี่ยเขากลับไปกี่คนมากกว่า ตอนนี้คนไม่กลับเยอะมากเพราะกลับไปกลัวไม่มีน้ำมันเติมกลับมา คนก็ยังกังวลเรื่องนี้อยู่ คนกลับบ้านสงกรานต์น้อยมากแต่เขาไม่ใช่ว่าน้อยมากคือมีระดับหนึ่งแต่ว่าคนไม่กลับเยอะก็คือก็ตรงกันนั่นแหละคือส่วนใหญ่เลือกที่ตอนนี้ก็เลือกจะไม่กลับแต่ว่าพอช่วงสงกรานต์นี้มันก็จะหยุดยาวถึงบอกคือประตูโรงงานมันล็อกมันก็ปิดใช่ไหมว่าไอ้คนกลับบ้านไปแล้วจะมีส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆเช่นงานออฟฟิศเนี่ยก็จะทำไปแต่งานลายผลิตทั้งหลายเนี่ยอาจจะหยุดหรืออาจจะระงับไปภาวะนี้เนี่ยเราประมวลแล้วเนี่ยแล้วก็หลายๆฝ่ายก็ประมวลแล้วเนี่ยวิเคราะห์ก็ตรงกันนะคะนั่นก็คือว่ามันจะหนักมากเท่ากับโควิดไปบวกกันกับตอนวิกฤตต้มยำกุ้งไปบวกกันกับวิกฤตตอนสมัยแบบเรามีปัญหาเรื่องยูเครนแล้วเราก็มีปัญหาเรื่องน้ำมันอ่ะ3-4 วิกฤตรวมกันครั้งนี้หนักกว่า3อันนั้นรวมกันยังไม่หนักเท่าครั้งนี้เลยเพราะว่าตอนนี้แน่นอนตอนนี้เรากำลังมีแก้ไขปัญหาเรื่องการบริหารจัดการซัพพลายเชนต่างๆรวมทั้งการแก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันที่จะต้องไม่ขาดเพราะว่าเป็นต้นทุนของทุกอย่างแต่ไม่ว่าจะขาดหรือไม่ขาดหลังจากนี้เป็นต้นไปมันจะเกิดภาวะเศรษฐกิจชะงักงันมันจะเกิดภาวะเศรษฐกิจคือมันจะเป็นไม่หมุนอะรัฐบาลนี่มันหนักขนาดหนักมากเพราะว่าอย่างเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์สาวิตพูดว่าแรงงานมีปัญหาละแล้วมันก็จะไปต่อไปที่จิ๊กซอว์ของครอบครัวของเขาเพราะเขาต้องดูแล1แรงงานดูแลคน4คน5คนเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปต่อจิ๊กซอว์ที่บรรดาพวกเกษตรกรเนี่ยโดยเฉพาะเกษตรพืชหลักที่เราเป็นพืชส่งออกไม่ว่าจะเป็นข้าวน้ำมันปาล์มยางพารามันสำปะหลังข้าวโพดพวกนี้คือพืชเศรษฐกิจหลักจะไม่มีปุ๋ยคือนอกจากว่าต้นทุนมันจะหนักขึ้นแล้วแต่ก็ยังขายก็ไม่ได้ราคาและขณะเดียวกันยังไปปรากฏว่ามันไปเพิ่มตรงเรื่องปุ๋ยก็ไม่มีอีกเผลอๆนาจะได้ทำหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนี่คือหลักเลยอย่างนี้ถ้าอย่างนี้นะฮะก่อนที่ผมจะไปที่อาจารย์โก้นะครับคุณสาวิตมองว่ารัฐควรทำยังไงกับสถานการณ์ณตอนเนี้ยที่จะช่วยพ่อแม่พี่น้องชาวแรงงานผมเชื่อว่าชาวแรงงานนี่ดูกันเยอะนะณตอนเนี้ยก็คือรัฐต้องเข้าไปใช้มาตรการเนี่ยเช่นเรื่องการประกันสังคมตรงนี้เห็นได้ข่าวว่าจะลดการสมทบประกันสังคมมาอีกซึ่งสมมติว่าผมไม่ใช่เรื่องถูกต้องนะเพราะว่าประกันสังคมที่เป็นเงินระยะยาวก็ออมไว้เนี่ยเช่นเงินชราภาพแต่มันลดตอนนี้เนี่ยก็ช่วงโควิดนี่หายไปเยอะนะสาธารณสุขมันจะมีผลกระทบเช่นเงินชราภาพเกษียณมันจะน้อยลงประเด็นก็คือว่าคือรัฐมันดูได้เช่นเงินประกันสังคมวันนี้รัฐจ่ายแค่ 2.75 นะในการนายจ้างจ่าย5ลูกจ้างจ่ายค้างจ่ายเกือบ 40,000 กว่าล้านในรัฐจ่ายเนี่ยอันนี้มันต้องเงินไปเติมตรงนี้ไม่ใช่ไปลดเงินสมทบประกันสังคมลงไปหรือแม้กระทั่งตัวผู้ประกอบการเนี่ยอะไรที่เขาอยู่ได้คือเวลาผมเรียกร้องเนี่ยผมไม่ได้เรียกร้องฝ่ายเดียวนะไม่ใช่เรียกร้องว่าต้องขึ้นค่าจ้างอย่างเดียวแต่เราต้องดูว่าบริบทของผู้ประกอบการอยู่ยังไงต้นทุนที่มันสูงขึ้นก็จะอยู่ยังไงพวก SME ทั้งหลายเนี่ยอย่างเช่นทุนใหญ่ไม่ต้องกังวลแล้วก็อยู่ได้เขาใช้เทคโนโลยีเครื่องจักรตัวหนึ่งเนี่ย40-50 ล้าน SME ซื้อไม่ได้หรอกท้ายสุดพวกนี้ก็ผลิตเอาท้ายสุดรายเล็กรายน้อยก็ตายลงไปและยิ่งไปกว่านั้นนะคุณทินลองดูนะการสนับสนุนส่งเสริมการลงทุนผ่าน BOI เนี่ยให้กับทุนข้ามชาติทุนใหญ่ปีหนึ่งเกือบ500,000 ล้านนะทำไมเรามาช่วยกองทุนน้ำมันทำไมเรามาช่วยประชาชนในเรื่องของลดรายจ่ายตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ไปช่วยนายทุนใหญ่ส่วนอื่นเป็น4-5 แสนล้านที่มันหายไปเราช่วยเกษตรกรที่เป็นหนี้ไม่ได้เราช่วยเอาเงินไปใส่ในประกันสังคมแทนลูกจ้างหรือนายจ้างชั่วคราวไม่ได้ใช่ไหมซึ่งมันจะ
คงไว้ซึ่งการจ้างงานใช่ไหมจ้างงานซึ่งมันทำได้แต่ว่าเขาเลือกที่ไม่ทำ แสดงว่า ที่ไม่ใช่ แสดงว่าท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่ามีแนวคิดที่จะให้ลดการสมทบเงินกองทุนประกันสังคม เพื่อที่จะให้ประชาชนผู้ที่ประกันตนเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต้องจ่ายสมทบเยอะ แต่ว่ามีเงินมากขึ้นในการใช้จ่าย อันนี้คือผิดทางเหรอ ผิดทางก็ผิดทางคือก็มีปัญหาตรงไหนไม่มีรายได้ค่าจ้างมันต่ำใช่ไหม เอาอย่างนี้ท่านสาวิทย์ด้วยความเคารพนะอาจารย์โก้นะ ครับผม น้องๆทีมงานเนี่ยคือน้องๆเนี่ยก็บอกเฮ้ยลดก็ลดไปเลย ดีไม่ต้องจ่ายเงินสมทบเจนนี้เจน Z เขาอาจจะคิดอย่างนี้นะตอนนี้นะ ใช่ แต่ท่านสาวิทย์กำลังจะสื่อสารกับน้องๆเนี่ยเรามันเจนอะไรเจน X เหรอ เรา Gen X ครับ เจน X กันนะเพราะฉะนั้นเราจะสื่อสารกับเจน Z เนี่ย คือระยะยาวเหมือนระบบบำนาญระยะยาวเนี่ยมันจะเสียคือวันนี้เราอาจจะรู้เหมือนว่าเราจ่ายน้อยลงใช่ไหมแต่ว่าระยะยาวเป็นเงินออมพูดง่ายๆใช้ตอนแก่พูดง่ายๆถ้าเงินออมมันน้อยบ้านปลายมันก็ได้น้อยนี่เศรษฐกิจในบ้านปลายเป็นยังไงมันอาจจะหนักกว่านี้ด้วยซ้ำไปดังนั้นการจ่ายน้อยมันจะได้เพียงพอสำหรับการยังชีพหรือเปล่าดังนั้นวิธีการก็คือในหลายประเทศเนี่ยก็ไม่ได้เก็บแบบนี้บางส่วนก็ใส่ในงบประมาณของแผ่นดินแล้วไปเติมให้เวลาเกิดวิกฤตแบบนี้เช่นนายจ้างมีปัญหาปุ๊บเนี่ยเอาโครงการจ้างงานไว้นะเดี๋ยวรัฐจะช่วยง่ายเรื่องซอฟต์โลนก็ดีอะไรก็ดีเหล่านี้เป็นต้นเหมือนแม้กระทั่งช่วยในเรื่องของในการทำการตลาด คืออาจารย์ เจ คิด ร ว่า จาให้ รัฐ อะไร ค ประ ว มาณ รจะเอาเงินไปสมทบให้มาก ถูกต้อง ตอนนี้สัดส่วนของรัฐเนี่ยสมทบน้อยกว่านายจ้าง คือสมทบแค่ ลูกจ้าง 2.75 ในขณะนายจ้างจ่าย 5 ลูกจ้างจ่าย 5 รัฐจ่าย 2.75 แล้วก็ค้างเกินสมทบอีกประมาณ 40,000 กว่าล้านบาทในปัจจุบันเนี่ยเอาไปใส่ตรงนี้เติมตรงนี้เกษตรกรก็เช่นเดียวกันหนี้สินที่ไม่เป็นธรรมอ่ะหนี้สินที่เกิดผลผลิตราคาตกต่ำที่รัฐไม่ช่วย ไปพิบัติไปแล้งทั้งหลายรัฐก็ไปช่วย เรื่องปุ๋ยเนี่ยมันควรจะมีโรงงานปุ๋ยแห่งชาติได้แล้ว แล้วเก ปุ๋ ษ ย ตร นี่จะหนักนะ ใช่ หลังจากนี้ปุ๋ยจะหนักนะ แล้วเน้นไปที่ รื่องปุ๋ย เกษตรอินทรีย์อ่ะวันนี้สังคมโลกเรื่องสุขภาพก็สนใจกันมากใช่ไหมทำไมเราไปเน้นเกษตรเคมีอ่ะท้ายสุดเราก็ต้องพึ่งปุ๋ยซึ่งเป็นจากต่างประเทศแต่เราไม่ได้เน้นเรื่องของการเติบโตภายในประเทศการสร้างคุณค่าภายในประเทศอ่ะอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลไม่ทำอันนี้คือปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันหายไป อาจารย์โก้เสริมหน่อย คือปัญหาคือรัฐไม่มีเงินจะมาช่วยเพ ต ดา ร น งเลยนะ เราตอนนี้ประมาณ 60%แล้ว ตรงๆเลยใช่ไหมรัฐไม่มีเงินจะมาช่วย เกินจากนั้นนี่คืออันตรายแล้วมันเสี่ยงแล้วนะครับอยากจะให้มองกันอย่างนี้นะครับก็คือว่าทุกรายการทุกสื่อพูดเรื่องเดียวกันหมด ชาวนาลำบากเกษตรกรลำบากแรงงานลำบาก ชาวบ้านทุกคนลำบากหมด แล้วก็รัฐบาลอุ้มนายทุน เราไม่รู้วิเคราะห์กันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับประการแรกก็คือว่าเงินหมดและหาเงินใหม่ไม่เป็น เพราะไม่รู้จักว่าจะไปเอาเงินจากไหน ยกตัวอย่างนะครับที่มาเลเซีย เราพูดถึงเรื่องลดค่าการกลั่นน้ำมัน 2 บาทต่อลิตรเนี่ยและพูดว่านี่คือการทุบราคา มันไม่ใช่ทุบราคาครับมันสะกิดนิดเดียว อ๋อใช้คำว่า มันสะกิดนิดเดียว คุณลองคิดดูดิถ้าราคาการกลั่นวันหนึ่ง17 บาท คุณลด 2 บาทมันก็เท่าไหร่ มันก็แพงอยู่ดี แพงอยู่ดี มันก็แพงอยู่ดี ในขณะเดียวกันที่มาเลเซียเนี่ยเขาฟิกซ์ราคาการกลั่นไว้ระหว่าง 4 บาทกว่าถึง 6 บาท ก็คือ ฟิกซ์ไปตรงนั้นเลย ล็อกไว้เลยห้ามเกิน ล็อกไว้เลยกำไรเท่านี้คุณก็รวยไม่ไหวแล้ว ล็อกไว้เลย นี่คือการล็อกในทุนไว้แทรกแซงตลาดเสรี อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเอากำไรอันมหาศาลจากเปโตรนัสบริษัทพลังงานของเขาซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจเหมือนปตทเอากำไรมหาศาลมาส่วน 1% และเอามาหมุนเอามาอุดหนุนราคาน้ำมัน เอามาแจกเป็นสวัสดิการให้กับประชาชน เขาเอาอัดจากนายทุนมาซื้อขนมให้ประชาชน แต่ประเทศไทยของเราเอาอัดประชาชนไปซื้อขนมให้นายทุน เพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ของการบริหารมันแตกต่างกันนะครับวิสัยทัศน์มันแตกต่างกันถามว่าทำไมวิสัยทัศน์แตกต่างกัน เมื่อกี้คุณมาริกาพูดถึงรัฐบาลอุ้มนายทุน ทุกคนพูดผมก็พูด แต่ทำไมเรามาพิจารณากัน ประชาธิปไตยมันสวยงามครับมันให้ทางเลือกกับเราทุกคน เราสามารถเลือกพรรคที่เป็นตัวแทนแรงงาน ตัวแทนเกษตรกร ตัวแทนชนชั้นกลาง ตัวแทนอะไรก็ได้ แต่แทบทุกรัฐบาลที่ผ่านมาเขาเป็นตัวแทนของใคร เขาเป็นตัวแทนของชนชั้นนำซึ่งประกอบไปด้วยนายพลใหญ่นายทุนใหญ่ และก็การเมืองบ้านใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเป็นตัวแทนของชนชั้นนำเขาจะแบกชาวบ้าน หรือเขาจะแบกชนชั้นนำเขาก็แบกชนชั้นนำสิชาวบ้านก็เอาประชานิยมไป เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราเลือกซ้ำแล้วซ้ำอีก ทุกครั้งทุกสมัยแล้วก็มานั่งด่าเรื่องเดิม ทุกครั้งทุกสมัย ประชาธิปไตยมันสวยงามครับมันสอนให้เรารู้จักรับผิดชอบในทางเลือกของเรา แต่ประเด็นก็คือว่าเราเจ็บและเราจะจำไหมหรือไม่ เราก็จะต้องมานั่งด่าเรื่องเดิมนายทุนบ้านใหญ่ ชาวบ้าน ตอนนี้เราเป็น Gen X ใช่ไหมอีกต่อไปเนี่ยเรานั่งดูและน้องๆมาจัดรายการแทนเราแก่แล้วก็นั่งด่าเรื่องเดิม ถ้าเราเลือกเหมือนเดิม
นาน ต้นต่อของปัญหามันแค่นี้แหละ พูดเรื่อง อุ้ย นี้ยาวเลยเนี่ย เอางี้ คือ ไหน คือผมเนี่ย ท่านสาวิต ความจริงผมก็สร้างพรรคการเมืองเหมือนกันนะ ฮะ แต่ปรากฏว่าไม่ได้รับการเลือกตั้งอย่างที่อาจารย์ก็บอกสร้างพรรคการเมืองเลือกเที่ยวนี้ก็ลงนะ อาจารย์โจ้ แต่ว่าเขาไม่เลือกอ่ะ นะ ผมเสนอแบบเนี้ยก็คือเอาภาษีมาเก็บภาษีก้าวหน้า พวกเนี้ยมาช่วยเหลือคนยากคนจนเกษตรกรต้องควบคุมนะต้องคุ้มครองก่อนนะ คุ้มครองไม่ใช่ประกันนะคุ้มครองเนี่ยตั้งแต่การผลิตต้นกล้าใช่ไหมการหว่านการดำอะไรก็แล้วแต่ท้ายสุดจนไปถึงเรื่องของการขายการตลาดก็คือรัฐต้องกำกับที่ต้องคุ้มครองอ่ะมาตรฐานราคาข้าวมันควรจะเป็นเท่าไหร่แต่รายได้บวกต้นทุนทั้งหมดเนี่ยพออยู่ได้เนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่ามาตรการการคุ้มครองและเกษตรกรก็รวมตัวเป็นสหกรณ์ได้ในการที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ของตนเองแล้วก็เจรจาต่อเรามันทำได้ ตอน แล้ว นี้ มันกฎเกณฑ์กติกาหรือรายละเอียดที่จะทำมันมีอย่างที่บ ต อ อน ก นี้ถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องข้อเสนอเนี่ยดิฉันคิดว่า เสนอหน่อยเลิกวิจารณ์ฉันจะเสนอละทีนี้ ฉันคิดว่านะถ้าเกิดดูตามพรกเงินกู้เนี่ยเผลอๆเนี่ยกู้เกินเพดานอย่างที่จันโก้ว่าอันนี้ก็น่าคิดขณะเดียวกันเนี่ยไปดูงบประมาณก็ไม่ได้เพิ่ม แล้วก็แวดก็ยังเก็บได้เท่าเดิมนะคะคือปีหนึ่งก็ 230,000 240,000ไม่ได้เพิ่มนะเพราะฉะนั้นเท่ากับงบประจำก็ค่อนข้างเยอะแล้วรายได้ก็หายากแล้วตอนนี้พอมาวิกฤตนี้อีกสรุปตอนนี้เงินอยู่ที่มือใครเมื่อกี้เราเพิ่งพูดจันก็บอกว่าเงินเนี่ยตอนนี้อยู่ที่นายทุนอยู่ที่ชนชั้นนำอยู่ที่บ้านใหญ่เงินไม่ได้อยู่ที่ประชาชนนะรัฐบาลต้องทำอย่างไรง่ายๆสูตรก็คือรัฐบาลต้องกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการดึงเงินออกจากบรรดาพวกนายทุนวิธีการง่ายที่สุดตอนนี้ใครมีเงินที่สุดแบงก์ธนาคารกินดอกเบี้ยในแล้วตอนนี้คนที่ได้กำไรมากที่สุดคือใครลงกันตอนนี้ใครที่มีเงินมากที่สุดนี่แหละ2-3 จิ๊กซอว์ตรงส่วนนี้คือ 20% ของประชากรหรือว่า 10% ของประชากรรัฐบาลจะต้องมีการดำเนินการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากนี้เพื่อให้ฟันเฟืองตัวนี้มันหมุน มันเดิน เศรษฐกิจเนี่ยถ้าเกิดเงินมันออกจากมือใครไปสักคนหนึ่งมันหมุนไป7รอบมันก็คือจะทำให้เศรษฐกิจมันหมุนไปได้นี่คือเศรษฐศาสตร์ง่ายๆดังนั้นวิธีการคือจะต้องให้ธนาคารของรัฐนำร่องธนาคารเอกชนต้องให้ความร่วมมือธนาคารแห่งประเทศไทยต้องออกนโยบายนี้ร่วมกับกระทรวงการคลังนั่นก็คือดึงเงินออกมาจากระบบ ยอมไหม ธนาคารแล้วก็ให้ทำโครงการเงินกู้ทำโครงการต่างๆ เกี่ยวกับเอาเงินแบงก์ออกมา เขาจะยอมให้เอาไหม จริงๆแล้วรัฐบาลตอนพลเอกประยุทธ์ก็ทำแบบนี้ก็คือจับคู่กู้เงินกู้ 50,000 ไม่ต้องเสียดอกกู้ประมาณ5ล้านเอาไปดำเนินธุรกิจมีเอกสาร3แผ่น4แผ่นสามารถที่จะให้ SME เนี่ยไปจ้างคนทำงานประมาณ10-20 เพื่อให้เศรษฐกิจมันหมุน เพื่อให้เศรษฐ ไป กิ ได้ จมันหมุนเพราะว่าเงินอยู่ในมือใครเงินอยู่ในมือของนายแบงก์กำไรแล้วก็อะไรต่างๆอยู่ในมือใครอยู่ในมือของนายแบงก์แล้วเงินจากนายแบงก์อ่ะเขาไม่เอาออกมาถ้าเกิดไม่มีโครงการรัฐเพราะรัฐเนี่ยจะต้องเป็นผู้ค้ำประกันเงินกู้บสยสามารถที่จะเป็นตัวค้ำประกันเงินกู้ได้อันนี้คือโครงการดังนั้นไม่จำเป็นต้องมีโครงการเดียวสามารถที่จะมีโครงการทั้งระดับข้างล่าง SME แล้วก็ SME แล้วก็ระดับบนได้ เพื่อที่จะวางแผนนะคะแล้วก็กลุยทางไปสู่การที่ไม่ให้เศรษฐกิจมันมีปัญหาอันที่1อันที่2ก็คือว่าส่วนกลไกเรื่องเกี่ยวกับนะคะที่บอกเมื่อคุณรู้แล้วตอนนี้ในทุนเขาสามารถที่จะแบบมีส่วนต่างรายได้ในช่วงสถานการณ์ที่ฟาดไปเท่าไหร่อย่างเช่นเราเห็นชัดว่าตัวเลข 40,000 ล้านเราเห็นชัดว่าตัวเลข 50,000 ล้านเราเห็นชัดจริงๆเพราะฉะนั้นตรงจุดนั้นเนี่ยพรกถึงท่องคำว่าพรกไงพรกของนายกรัฐมนตรีมีอำนาจในการที่จะไปจัดการตรงนั้นโดยที่เลี่ยงในการที่จะถูกฟ้องด้วยซ้ำไปแต่คุณไม่ใช้พรกไงคุณไม่ได้ใช้กฎหมายสูงสุดใน เพราะอะไรถึงไม่ใช้คิดว่าเพราะอะไรครับคิดว่าเขาอาจจะคิดว่าเป็นกฎหมายที่ล้าสมัยตั้งแต่สมัยปี 2516 แต่กฎหมายนี้ยังไม่ได้ถูกปัดตกมันยังสามารถหยิบขึ้นมาใช้ได้กฎหมายฉบับนี้เอามาใช้ตอนวิกฤตน้ำมัน2รอบเขาใช้นะ วันนี้ไม่ได้ใช้ 2516 อันนี้ไงพรกเนี่ยไม่ตอนนี้ยังไม่ได้เอาคือพรกตัวนี้ต้องเป็นอำนาจนายกรัฐมนตรีจัดการได้ทุกอย่างจัดการได้ทุกอย่างตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาใช้คือเขาเอาเรื่องเกี่ยวกับแผนเล็กๆน้อยๆอ่ะเหมือนไม้ซี่ก็ไปงัดไม้ซุงอ่ะอย่างลงมา2 บาทอย่างเงี้ยต้องเอาไปเข้าครม.อนุมัติเสร็จก็ไปออกเป็นพระราชกิจจานุเบกษาอย่างเงี้ยประกาศปุ๊บลด2 บาทคำถามลด2 บาทกำไรก็ยังอยู่ลงกันได้กำไรอยู่แต่ขณะเดียวกันไอ้กำไรที่เขาฟาดไปก่อนหน้านี้1 เดือนอ่ะมันไม่ได้ถูกขุดออกมาถ้าจะลดจริงๆก็ต้องลดออกไปเลยคือแปลว่าอะไรระหว่างนี้เนี่ยในเมื่อน้ำมันอ่ะสต็อกเดิมอ่ะยังมีอยู่เหลืออีก2 เดือนแต่ที่เดือนนึงผ่านไปอ่ะแต่ปรากฏก็อย่างทุกอย่างก็ยังเป็นสต็อกเดิมอ่ะแต่คุณกินกำไรไปแล้วอ่ะแล้วเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าถ้าทำ2 บาทได้ก็ต้องทำ15 บาทได้ดิงั้นทำไมทำ2 บาททำได้ก็ประกาศเป็นราชกิจจานุเบกษาได้ดังนั้นก็ใส่ไปเลย45 บาทอ่ะอันนี้ก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเหมือนกันอ่ะ
เดี๋ยวผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมในประเด็นนี้นะครับประเด็นนี้กำลังพูดถึงพอดีเลย ก็คือคุณเอกนัทใช้อำนาจกบงทุบค่ากลั่นดีเซลก็คือลด2 บาท 14 กบง สตางค์ คือคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงาน เขาบอกนี่นะฮะดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะคนนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านเอกนัทพร้อมพันธ์เรียกผู้ประกอบการโรงกลั่นเข้ามาคุย ซึ่งคุณเอกนัทบอกงี้นะครับใช้อำนาจตามพรกปี 2516 ที่กำลังพูดอยู่นี้นะเพื่อทุบค่าการกลั่นและลดราคาหน้าโรงกลั่นดีเซล B7 และ B20 ลง 2 บาทต่อลิตร ก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อประมาณสัก 14:30 นาทีที่ผ่านมา ส่งผลให้ราคาค้าปลีกหน้าปั๊มเนี่ยลดลงใช่ไหมฮะหน้าปั๊มลดลง2 บาทกว่าคาดว่ามีผลคาดว่านะฮะแต่ยังไม่ประกาศคาดว่ามีผลในวันพรุ่งนี้ตอนตี 5เดี๋ยวต้องตามนะครับคุณผู้ชมขณะที่เรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมมีรายงานแบบนี้บอกว่าบางโรงกลั่นเนี่ยมีท่าทีไม่พอใจและตั้งคำถามถึงฐานอำนาจทางกฎหมายในการแทรกแซงราคาอย่างนี้เลยนะโรงกลั่นบอกเฮ้ยคุณยังไงคุณมาแทรกแซงราคาเหรอแต่รัฐบาลยืนยันว่าต้องปฏิบัติตามความรับผิดชอบร่วมกันในยามวิกฤตนั่นหมายความว่าเฉลี่ยทุกใช่ไหมโรงกลั่นคุณต้องเฉลี่ยทุกด้วยไม่ใช่ประชาชนทุกคนเดียวแล้วก็มีรายงานจากกรุงเทพธุรกิจนะครับซึ่งเป็นข้อมูลของฝั่งผู้ประกอบการโรงกลั่นคุณผู้ชมฟังกรุงเทพธุรกิจรายงานบอกนี้นะฮะว่าผู้ประกอบการโรงกลั่นเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าตั้งคำถามผ่านกรุงเทพธุรกิจหากรัฐบาลเลือกที่จะดึงกำไรส่วนเกินในช่วงราคาน้ำมันขาขึ้นไปช่วยประชาชนรัฐบาลจะมีคำตอบที่ชัดเจนให้พวกเขาหรือไม่ว่าในวันที่ราคาน้ำมันขาลงจนโรงกลั่นเนี่ยต้องขาดทุนหนักเนี่ยรัฐบาลจะนำเงินมาคืนหรือช่วยเยียวยาพวกเขาแบบเดียวกันที่ขอให้ช่วยเขาตอนนี้หรือไม่ซึ่งในข่าวก็ระบุถึงความกังวลด้วยนะครับบอกว่าการบังคับลดราคา2 บาทอาจทำให้โรงกลั่นขาดสภาพคล่องจนซื้อน้ำมันดิบมาป้อนไม่ไหวหากต้องชะลอการกลั่นเขาพูดอย่างนี้นะถ้ามันอย่างนี้มันซื้อน้ำมันดิบมาป้อนไม่ไหวเนี่ยอาจจะต้องชะลอการกลั่นนะซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็จะเกิดวิกฤตของขาดแคลนน้ำมันไม่พอซึ่งเขาบอกว่าจะรุนแรงกว่าน้ำมันแพงนะน้ำมันแพงมันยังมีน้ำมันนะน้ำมันขาดแคลนคือมันไม่มีน้ำมันและบางโรงกลั่นมองว่าต้นเหตุราคาบิดเบี้ยวเนี่ยมันมาจากการกักตุนและลักลอบส่งออกรัฐบาลเองควรไปปราบปรามตรงนี้มากกว่ามามุ่งเป้าที่ค่าการกลั่นเพียงอย่างเดียวเอาละถามว่ามีกระบวนการลักลอบไหมมีเยอะไหมเยอะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งถูกต้องไหมใช่แต่มันส่วนหนึ่งไงมันไม่ใช่ทั้งหมดไงคุณเอกนัทให้ข้อมูลในรายการกรรมกรข่าวของพี่สรยุทธ์นะฮะเมื่อเช้านี้บอกว่าจากการเรียกคุย6 โรงกลั่นมีโรงกลั่นที่ให้ความร่วมมือดีมีโรงกลั่นยึกยักมีโรงกลั่นไม่มาคุยจึงต้องใช้กฎหมายบังคับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกโรงกลั่นความหมายก็คือแฟร์มันมีบางคนช่วยบางคนไม่อยากช่วยบางคนยึกยักเอางี้เอากฎหมายมาเลยปึ้งทุกคนเท่ากันต้องช่วยหากใครไม่ทำตามก็จะมีโทษทั้งจำและทั้งปรับฟังเสียงบางช่วงบางตอนของกรรมกรข่าวคุยนอกจอขอบคุณพิยุทธ์ล่วงหน้าก่อนฮะฟังเสียงครับ3 โรงกลั่นที่ยอมไปงั้นไหมผมพูดเป็นภาพรวมแล้วกัน มีโรงกลั่นที่ให้ความร่วมมือ มีโรงกลั่นที่ไม่มาคือแล้ว ไม่ตอบ ก็ตอบว่าไม่ว่าง เขากล้าตอบอย่างนั้นเหรอก็ตอบแบบนั้นนะครับเพราะมีภารกิจสำคัญผมก็ไม่รู้อะไรที่จะสำคัญมากไปกว่านี้อีกก็จะไม่เห็นความสำคัญตรงนี้ก็ช่วยไม่ได้มีโรงกลั่นที่มาเลยให้ความร่วมมือมีโรงกลั่นที่ให้ความร่วมมือมีโรงกลั่นที่ไม่มามีโรงกลั่นที่มาแต่ยึกยักคือแบ่งรับแบ่งสู้แบ่งรับแบ่งสู้ก็บอกว่าต้องเป็นไปตามกลไกตลาดอันนั้นแหละคือไม่ให้อ่ะก็คือไม่ให้ก็คือไม่ให้แล้วผมก็บอกแล้วว่าถ้าเราจะพิจารณาเอาเงินเข้ามาเนี่ยแล้วผมไม่ชอบใช้คำว่าบริจาคผมพูดหลายครั้งว่าประเทศไทยไม่ใช่รัฐอนาถานะครับไม่ต้องหมดเงินบริจาคจะแสดงความรับผิดชอบก็รับผิดชอบแต่ปัญหาก็คือว่าจะไม่เป็นธรรมไงถ้าเราใช้วิธีไปให้2 โรง3 โรงมาแสดงความรับผิดชอบและอีก3 โรงไม่ปฏิบัติตามก็เท่ากับ3 โรงไปแบกภาระของอีก3 โรงที่ไม่ปฏิบัติตามด้วยเพราะฉะนั้นการที่ใช้อำนาจกบงเนี่ยลดราคาลง2 บาทสำหรับดีเซลทุกหยดที่ผลิตออกจากโรงกลั่นในประเทศไทยทั้ง6 โรงเนี่ยแฟร์ที่สุดแล้วครับ
ทุกโรงรับผิดชอบร่วมกันครับ ใครผลิตออกมามากก็รับผิดชอบมาก ผลิตออกมาน้อยก็รับผิดชอบน้อย ล่าสุดคุณผู้ชมอาจารย์โก้จะพูดไปแป๊บนึงล่าสุด ให้จบให้จบ ด่วนกบน.ประกาศลดดีเซล2 บาท 14 สตางค์เรียบร้อย ส่งผลให้ดีเซล B7 เหลือลิตรละ 48 บาท 40 สตางค์มีผลตี 5 พรุ่งนี้ วันนี้ปั๊มจะปิดเร็วหรือไม่นะ จะมีน้ำมันเต็มที่เลยใช่หรือไม่น่าจะใช่ เพราะพรุ่งนี้มันลดไง วันที่ 20 นู่นเขาถึงจะบอกว่าปิดปั๊ม4 ทุ่มจนถึงตี 5 อะไรเนี่ย ไม่ น รู้ โยบายที่นายก แต่ตอนนี้พอบอกพรุ่งนี้น้ำมันลดคนก็ไม่เติมวันนี้ เออ มันเป็นสิทธิ์ของเราหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ คือผมคิดว่ามันเวลาให้ข่าวเนี่ยมันก็สับสนขึ้นหนึ่งก็คือให้กำลังใจคุณขิงเนี่ยทำไปเถอะแต่ต้องทำได้ดีกว่านี้ทำมากกว่านี้ความจริงเนี่ยน้ำมันดิบใช่ไหมขึ้นลงโอเคเข้าใจได้อยู่ค่าการกลั่นเนี่ยความจริงมันน่าจะมีมาตรฐานของมันใช่ไหมมันมีมาตรฐานค่าการกลั่นพูดง่ายๆน้ำมันดิบขึ้นลงตามตลาดเขาว่าแต่ค่าการกลั่นมันไม่ควรจะสวิงมากมายขนาดนั้นท้ายสุดก็มาบวกค่าการกลั่นลดลงซึ่งเราก็รู้กันอยู่ค่าการกลั่นมันไม่น่าจะแพงขนาดนี้พูดง่ายๆเพราะโรงกลั่นก็สร้างมานานกลไกในการกลั่นมันก็มีอยู่คนงานก็มีอยู่เท่านั้นแหละซึ่งมันไม่ควรที่จะวิ่งขึ้นวิ่งลงตามแบบนี้มันควรจะล็อกเหมือนกับปุตินัดเหมือนกับมาเลเซียที่อาจารย์ว่าทีนี้พอไปบวกค่าการความจริงเนี่ยน้ำมันหรือกองทุนน้ำมันอาจไม่จำเป็นต้องเก็บก็ได้นะในฐานะผมนะคือถ้าเราทำน้ำมันในราคาสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงนะไม่บวกเพิ่มบวกไว้เยอะแยะเนี่ยเช่นวันนี้ก็หลายคนพูดถึงเอาก็จริงๆราคาน้ำมันไม่ถึง20 บาทด้วยซ้ำไปถ้าเอาค่าต้นทุนดั้งเดิมจริงๆเนี่ยดังนั้นถ้าตอนนี้เราตั้งราคามันสูงพอสูงเสร็จเนี่ยเราอ้างนำเข้าจากสิงคโปร์บ้างอ้างค่าขนส่งค่าประกันไปราคามันสูงพอสูงเสร็จขายเท่านี้ก็บอกว่าต้องเอาเงินมาชดเชยเพราะราคามันสูงจริงๆแล้วทำไมอ้างตัวนี้ทำราคาสะท้อนต้นทุนจริงก็ไม่จำเป็นต้องเก็บเงินจากชาวบ้านพูดง่ายๆแต่ว่ามีความหลอกลวงความช่อฉนสารพัดที่หลอกคนวันนี้มันยืนอยู่ทั้งสองฝั่งอีกฝ่ายรัฐก็บอกข้อมูลหนึ่งฝ่ายผู้ต่อต้านอย่างพวกเราก็บอกอีกข้อมูลหนึ่งที่ผมเสนอว่าควรจะมีเวทีสาระในการถกเถียงกันว่ามันจะเอากันยังไงข้อมูลใครที่มันถูกต้องกันแน่แต่ว่าวันนี้ก็ไม่มีคำตอบจากรัฐบาลว่าจะเอายังไงมันถกเถียงกันมานานมากแล้วในสิ่งเหล่านี้ซึ่งเห็นกันคนละมุมเราพูดกันจังแต่ว่าท้ายสุดวันนี้รัฐบาลก็ไม่มีคำตอบว่าแท้จริงแล้วเนี่ยราคาน้ำมันที่มันเป็นจริงหรือข้อมูลที่อ้างจริงกันเนี่ยมันเป็นยังไงหรือเราควรจะจัดเวทีนี้ดีนี่ไงถกไม่เถียงควรจะจัดแล้วก็ดึงต้องฝ่ายที่ข้อมูลฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเอาว่ากันจริงๆนะน้ำมันนำเข้าจริงหรือเปล่าอยากรู้ผลิตในประเทศเท่าไหร่กันนะเนี่ยวันนี้ของผมเนี่ยผมอยู่รถไฟนะอดีตเป็นประธานสหภาพรถไฟนะสถานีพิษณุโลกบึงพระขนกันมาตั้งแต่ปี 2520 กว่าๆนะปัจจุบันยังขนกันอยู่นะน้ำมันดิบเนี่ยส่งไปบางจากส่งไปแหลมฉบังเนี่ยแล้วที่อื่นๆที่ขึ้นมาปัจจุบันเนี่ยวันนี้ที่คนไม่รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยมันผลิตได้เท่าไหร่ซึ่งหลายคนบอกว่าผลิตเพียงพอสำหรับการบริโภคการใช้ไปในประเทศไม่จำเป็นต้องนำเข้าอันเนี้ยข้อมูลเหล่านี้มันไม่ได้สะท้อนตัวตนต้นทุนที่แท้จริงว่ามันเป็นแบบไหนดังนั้นก็เพียงว่าฝากรายการส่งไม่เถียงโอ้ยฝากผมเลยละทีมงานคนมาให้ครบทุกคนเลยอาจจะกรมธุรกิจพลังงานเพราะว่าอะไรเพราะว่าก บน.เวลาเราจัดบอร์ดปตทขอเอามาทั้งหมดเลยนายพล4 คนอ่ะเอามาให้หมดเลยใจเย็นแต่นิดเดียวขออนุญาตได้ครับสวัสดีครับขออนุญาตคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรงกลั่นเนี่ย6 โรงใช่ไหมความจริงเป็นของปตทแค่5 โรงทำไมไม่มาต้องไปดูโรงไหนไม่มาแล้วยิ่งรัฐมันจัดการได้อยู่แล้วเพราะรัฐวิสาหกิจเพราะปตทเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจรัฐถืออยู่ 51%ดังนั้นโรงกลั่นทั้งหลายก็เป็นของปตทอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่คุณขิงพูดว่าโรงกลั่นที่ยึกยักไม่มาคือโรงไหนเราไม่แน่ใจนะครับอันนี้อาจารย์โก้นิดหนึ่งสั้นๆเดี๋ยวผมจะมีข้อมูลเพิ่มเติมขอนิดนึงคือข่าวใช้คำว่าสะกิดใช้คำว่าทุบใช่ไหมครับผมใช้คำว่าสะกิดผมอาจจะผิดก็ได้ภาษาไทยผมอ่อนแอข่าวใช้คำว่าดุดันเข้มแข็งใช่ไหมครับผมมองไม่เห็นดุดันเข้มแข็งเลยอาจจะผิดก็ได้ภาษาไทยอ่อนแอที่ผมเห็นก็คือว่าไม่ยอมแม้แต่จะเอ่ยว่าใครมาใครไม่มาใครจะฟ้องคุณใครไม่ยอมคุณไม่ยอมแม้แต่จะพูดชื่อออกมาอันนี้ไม่ได้เข้มแข็งผมจะยกตัวอย่างสั้นๆนะครับว่าการทุบการดุดันคืออะไรตัวอย่างคือนอร์เวย์นะครับเขาจัดภาษีบริษัทน้ำมันเนี่ย 56%และภาษีตรงนี้เนี่ยเอาไปเข้ากองทุนความมั่นคงแห่งชาติของเขาซึ่งมีมูลค่า 2.2 ล้านUS ดอลลาร์มหึมามากและส่วนหนึ่งตรงนั้นน่ะ
มันมาเป็นสวัสดิการของประชาชน เกษตรกร ชาวนาแรงงานคนนอร์เวย์ถึงมีสวัสดิการดีที่สุดในโลกประเทศหนึ่งแม้กระทั่งคุกของนอร์เวย์คนในคุกเนี่ยเขายังอยู่ดีกว่าชาวบ้านธรรมดาในประเทศกำลังพัฒนาทุกประเทศด้วยซ้ำไปนี่อีกนั่นแหละก็คือวิสัยทัศน์ของเขาก็คือช่วยเหลือประชาชนเอาจากนายทุนที่คุณรวยไม่ไหวแล้วมาช่วยประชาชนเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลไม่เปลี่ยนวิสัยทัศน์หรือถ้าเราไม่เปลี่ยนรัฐบาลบ่นไปเหอะด่าไปเหอะเรื่องเดิมเชิญครับ ไปไม่เป็นเลย ไปไม่เป็นเลย ไม่ใช่แบบไม่เป็นก็สอบผมฟังจากคุณ เดี๋ยวไม่เชิญมาอีกแล้วให้พูดที มาอ้ายก็โอเค ไม่ เราก็ วิสัยทัศน์อาจารย์ได้อยู่แล้วดิอาจารย์เก่ง ก็พูดกันก็แชร์กันน่ะก็ถกกันน่ะถูกไหมฮะ ถูกแล้วแต่อาจารย์น่าจะต้องเจอรัฐมนตรีขิงสักรอบ เอาอย่างนี้ คุณสมัครผู้ว่ากทมใช่ไหมนี่รองผู้ว่านี่เปล่า นี่ไง อ่า เดี๋ยวชวนเลย ผมอยู่กับคุณนี่แหละ อาจารย์ว่างไหม ผมอยู่กับคุณนี่ คุณผู้ชมสั้นๆ คุณกรณ์ จติกาวนิชหลังจากที่คุณขิงให้สัมภาษณ์ไปใช่ไหมฮะท่านทั้ง3ท่านครับ คุณกรณ์ จติกาวนิชรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์โพสต์เอาไว้ยาวนะฮะช่วงเช้านี้แต่ว่าสรุปใจความสำคัญ คุณกรณ์มองว่าการลด2 บาทเนี่ยที่บอกว่าลดค่าการกลั่นหน้าโรงกลั่นเนี่ย2 บาท ยังไม่สอดคล้องกับราคาที่พุ่งไปสูงมาก เพราะว่าคุณเอกนัทคำนวณจากค่าการกลั่นเดือนที่แล้วมันคือ7 บาทแต่จริงๆเนี่ยโดยเฉลี่ยค่าการกลั่นที่เขาเฉลี่ยกันมาเนี่ยเป็นรู้สึกหลายปีแล้วนะมันอยู่ที่ประมาณ2 บาทกว่าต่อเดือนเนี่ย2 บาทกว่ามันควรอยู่ที่ประมาณ2 บาทกว่าแต่พอเดือนที่แล้วมันขึ้นมา7 บาทกว่าเฮ้ยจาก2 บาทมันขึ้นมา7 บาทกว่าเหรอแต่ตอนนี้มันไป18 บาทกว่าแล้วเนี่ยหมายถึงตอนนี้เดือนเนี้ยนะตอนเนี้ยช่วงเนี้ยมันตกวันละ18 บาทกว่าเฮ้ยมันมายังไง18 บาท 16 สตางค์ เพราะฉะนั้นต้องเอา18ลด2ก็นี่ไงพอเขาบอกลด2คุณกรณ์บอกให้ลด2 บาทเนี่ยอย่างที่ทุกท่านบอกมันสะกิดใช่ไหมไม่ใช่ทุบใช่ไหมไม่เป็นธรรมคุณกรณ์ก็เลยเสนอให้รัฐบาลเนี่ยลดภาษีสรรพสามิตควบคู่ไปด้วยเพราะภาษีสรรพสามิตลดไปเนี่ยประมาณ 6-7 บาทถูกไหมฮะถ้าลดไปเลยคือไม่เก็บเลยเนี่ยในช่วงคราวเนี่ยมันก็จะช่วยราคาน้ำมันหน้าปั๊มได้นี่คือสิ่งที่คุณกรณ์พูดโพสต์เอาไว้น่าสนใจและนี่คือภาพที่ท่านมาในรายการถกไม่เถียงนะฮะและจริงๆอ่ะและยังไม่นับกรณีที่วันนี้น้ำมันโลกมันลดลงอีก 13% แล้วนะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์น้ำมันโลกมันราคาลดลงของเรายังวุ่นวายกับอีกการที่ต้องไปออกกฎหมายเรื่องลดมา2 บาทอยู่เลยอ่ะแล้วน้ำมันโลกลดลง13 บาทแล้วอีกกรณีน้ำมันโลกมันลดลงแล้วทีนี้แล้วทำไมราคามันถึงมาลดแค่2 บาทแล้วเอาเฉพาะเรื่องค่ากันกลั่นออกน้ำมันก็ต้องลดลงด้วยดิมันไม่ใช่เพราะตอนนี้เหลือดีเซลเหลือ48 บาทจาก29 48ลบ29เท่าไหร่แก๊ปนี่ไงแล้วน้ำมันลดลงแล้วจากกรณีที่หยุดยิง2 อาทิตย์เนี่ยก็เท่ากับมันก็ต้องลดลงมาดิใครจะต้องช่วยคิดล่ะอันนี้เรื่องหนึ่งเรื่องที่2คือขิงน้องนะให้กำลังใจมากให้กำลังใจขิงแต่ว่าไม่ใช่มันไม่ใช่ทุบขิงคือเราต้องเบ่งบารมีให้บานกว่านี้มันไม่ใช่เขาไม่เกรงใจเราเลยเขาไม่เกรงใจเขาไม่เกรงใจใครไม่เกรงใจก็นี่ไงไอ้คนที่ไม่มาประชุมบ้างไอ้คนที่ไม่ยอมลดเอาอย่างนี้และอีกอย่างหนึ่งจะมานั่งเจรจาได้ไงเรามีอำนาจรัฐเรามีอำนาจรัฐฐานที่ปัดเจรจาอะไรไม่เกรงใจไม่พอนะพี่ยุทธบอกนะพี่สรยุทธนะบอกว่าหลังจากที่คุณเอกนัทมาออกรายการเสร็จปุ๊บเนี่ยเดินไปส่งคุณเอกนัทหน้าสตูดิโอมีคนโทรมาที่เบอร์พี่ยุทธเลยนะนี่พี่ยุทธพูดนะโทรเข้ามาปุ๊บรับสายบอกจากแหล่งข่าวนะปุ๊บมีช่วงนี้ใช่ไหมลองฟังช่วงนี้ครับท่านผู้ชมเมื่อสักครู่เนี่ยผมออกไปส่งคุณเอกนัทเสร็จรับโทรศัพท์จากแหล่งข่าวรู้แล้วว่าบริษัทน้ำมันที่ไม่ร่วมมือเป็นใครเหรอคะเขาจะมีการไปฟ้ององค์กรระดับโลกที่เกี่ยวกับน้ำมันด้วยหมายถึงว่าบริษัทน้ำมันเขาจะไปฟ้องเหรอคะบริษัทเดียวโอ้ลงกลั่นเดียวเขาบอกในทำนองว่าจะมีการไปฟ้องกับองค์กรที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันของโลกเลยว่านี่เป็นการที่รัฐบาลประเทศไทยเข้ามาแทรกแซงกลไกโอ้นี่ก็เป็นข้อกังวลถ้าเขาทำจริงอันนี้น่าสนใจนะท่านผู้ชมผมไม่สามารถจะบอกได้ว่าโรงกลั่นใดหรอกขณะที่บางโรงกลั่นก็จะมีปัญหาไม่ใช่แปลว่าหนึ่งเดียวมีอีกบางโรงกลั่นซึ่งมีปัญหาเหมือนกันก็คือยังไม่สามารถจะให้ความร่วมมือเต็มที่กระทั่งนำมาซึ่งการตัดสินใจเคาะเป็นมติ
คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงาน หรือกบงที่ว่านี้ลด2 บาท ถ้าบวกกับภาษีมูลค่าเพิ่มที่มาถึงประชาชน2 บาท 14 สตางค์ในวันนี้ ฟ้องนะ ให้ฟ้องเลย องค์กรระดับโลกที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันนะ ฟ้องใครล่ะ ให้ ก็ ฟ้ ฟ้ อ อง ง เลย คุณเอกนัทฟ้องรัฐบาล ให้ ใคร ฟ้อง นะ เลย โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ บ่อน้ำมัน เดี๋ยวก่อน หมดเกลี้ยงแล้ว แปะ อุยแล้วโดนก็ลึ่งบึ้งหมดแล้ว ฟ้องเลยองค์กรอะไรจะเหลือ ฟ้องเลย นะฮะ คุณจำเรื่อง เดี๋ยว เกี่ยวกับที่เหมือง ผม เหมือง ขอ ทองได้ไหม อ่า เหมืองทองก็ขู่อย่างเงี้ยตอนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์วันนี้รัฐบาลนั้นน่ะ ชนะเหมืองทองรู้ยัง ใช่ใช่ ใช่ ชนะเหมืองทอง นอกจากจะไม่ต้องเสียค่าอะไรแล้ว อ่ะ ยังชนะทางคดี และนอกจากชนะทางคดีแล้วก็ไม่เสียค่าอะไรต่างๆ ที่เขาตามที่เขาขู่อะไอ้เหมืองทองนั่นอ่ะไอ้เหมืองทองนั่นยังมานั่งง้อรัฐบาลในชุดต่อๆมา บอกว่าฉันยอมทุกอย่างแล้วให้ฉันจ่ายอะไรก็ได้ แต่ว่าฉันขอทำเหมืองต่อ จริงหรือเปล่า จบนี่ไง ทีนี้ เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ทีนี้มันมีเงื่อนไขทางสากลอยู่นะคือเขาไม่ปล่อยให้ประเทศเป็นแบบนี้เงื่อนไขทางสากลผมยกตัวอย่างเช่นช่วงเวลาหนึ่งปัญหาเรื่องโรคเอดส์ใช่ไหมวันนั้นเนี่ยประชาชนติดเอดส์กันเยอะมากบ้านเรานี่ควบคุมมาอยู่ท้ายสุดสมัยรัฐบาลหมอมงคลณสงขลาเขาเรียกกันใช้ CL ก็คือใช้มาตรการที่องค์การค้าระหว่างประเทศ องค์การค้าโลกเนี่ยบอกไว้ถ้าเกิดเหตุเพศภัยพิบัติในประเทศนั้นๆเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ในการผลิตยาของตัวเองเพื่อที่จะระงับโรคร้ายนั้นได้เช่นเดียวกันเมื่อประเทศใดประเทศหนึ่งวิกฤตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีเงื่อนไขที่จะให้ประเทศนั้นสามารถดำเนินการในภารกิจเพื่อปกป้องประชาชนของประเทศนั้นได้ นี่คือหลักการใหญ่นะ ค่ะ ขององค์การสหประชา และ ชาติ สากลด้วย สากลด้วยดังนั้นในการนี่เป็นคำขู่มากกว่า ดังนั้นถ้ารัฐบาลเอาข้อนี้มาอ้างแล้วไม่กล้าทำอะไรผมคิดว่ารัฐบาลก็ไม่มี ไม่มีน้ำยา ไม่มีน้ำยา ใช้คำนี้เลย อาจารย์พยายามจะพูดว่าไม่มีน้ำยานั่นแหละ ผมอ่านใจออกนะอาจารย์โก้ยัง ข ไง ออนุญาตนิดนึงก็คือว่าโรงกลั่นนั้นเป็นใครทั้ง 4 คนนี้ก็รู้ คุณสรยุทธ์ก็รู้ เราไม่พูด เพราะว่าเราเป็นประชาชนธรรมดา เราไม่สามารถจะต่อสู้กับการฟ้องของบริษัทยักษ์ใหญ่ขนาดนั้นได้ แต่นี่คือเหตุผลที่เรามีตัวแทนของประชาชน คือ ที่จะไปสู้รบให้กับเรา ผู้ที่นั่งอยู่ในสภา ครับ ผู้ที่นั่งอยู่ในคอรมอ ครับ ผู้ที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน ครับ เพราะฉะนั้นผมถึงตั้งคำถามว่าแม้กระทั่งชื่อคุณยังไม่กล้าเอ่ย แล้วเราจะเชื่อได้ยังไงว่าคุณจะสู้ให้กับเรา ซึ่งเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องสู้ให้กับเรา และปัญหาที่ผมเป็นอยู่ณตอนนี้ที่มีอยู่ณตอนนี้นะ คือ ฝั่งหนึ่งเรามีโดนัลด์ทรัมป์ อ่าฮะ ซึ่งพูดทุกอย่าง จริงไม่จริงแม่งพูดทุกอย่าง อีกฝั่งหนึ่งรัฐบาลไทยแทบไม่พูดอะไรเลย คือสุดโต่งไปสองฝั่ง ผมอยากได้อะไรที่แบบว่า ตรงกลาง พูดจริง แต่พูดจริงมีสติ อ่าๆ ไม่ใช่พูดจริงบ้างไม่จริงบ้างไร้สติ แล้วก็ไม่พูดอะไรเลย สองขั้วมันมีสเปกตรัมใช่ไหมสองขั้ว เอามาตรงกลางได้ไหม ตรงกลางนิดนึง ขอบคุณคุณจินนี่อินดาบาโตนะครับโดเนทมานะฮะให้รายการบอกว่าถูกใจประโยคของอาจารย์เมื่อสักครู่นี้มากค่ะที่อาจารย์โก้พูดก่อนหน้านี้นะครับขอบคุณมากๆเลยฮะที่โดเนทคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับสามารถโดเนทเข้ามารายการได้ตลอดเวลาเลยนะครับยกตัวอย่างคุณจินนี่อินดาบาโตนะคุณสามารถโดเนทเข้ามาขอบคุณมากนะครับแล้วก็ส่งข้อความเข้ามาทักทายกันเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปแล้วครับว่าพลังงานตอนนี้ไม่ใช่แค่ประเด็นหลักแล้วนะมันยังเป็นประเด็นงอกออกมาจากเรื่องของพลังงานนะครับแล้วการเป็นอยู่ของเราผมพูดมาหลายวัน ผมจะพูดทุกวันด้วย ชีวิตการเป็นอยู่ของเรามันจะลำบากขึ้นเรื่อยๆนะจากนี้เป็นต้นไปสงกรานต์ไปเที่ยวกลับมา หลายคนอาจจะไม่มีงานทำต่อก็ได้ อาจจะเป็นไปได้นะครับ ผมบอกนะฮะทุกอย่างขึ้นราคาหมดแล้วมันจะไม่ลงนะมันจะขึ้นแล้วมันจะไม่ลงนะมันจะเป็นอย่างนั้นนะมันจะขึ้นถึงแม้ราคาแล้วมันจะลงนะแต่มันไม่ลงแล้วนะเงินเฟ้อนะมันไม่ลงแล้วนะคุณผู้ชมครับส่วนมาตรการการเยียวยา และประหยัดพลังงานคุณผู้ชม ทีมงานผมอยากให้มีเรื่องนี้อัปเดตทุกวันเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมเพราะชีวิตของเราต้องเดินหน้าด้วยความหวังนะผมไม่อยากให้มองในด้านลบอย่างเดียวนะครับมีข่าวด่วนนะเบรกกิ้งนิวเข้ามาเดี๋ยวมีข่าวด่วนเข้ามาแป๊บนึงระหว่างที่คุณส่งเข้ามาคุณผู้ชมแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงมีข่าวด่วนอะไรคุณทำผมตื่นเต้นเหลือเกินอย่าบอกนะเขาลดน้ำมันเพิ่มอย่าบอกนะว่าตีลาออกอีกคนนึงอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวนะโอ้ รอลุ้นอยู่ ทำไมนะ โอ้คุณผู้ชมครับ หลังจากฟังคุณ เดี๋ยวแป๊บนึ ทินแล้ว เมื่อสักครู่นี้นะครับที่กระทรวงการต่างประเทศคุณผู้ชมครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ท่านเสียศักดิ์พวงเกตแก้วนะครับก็แถลงความคืบหน้าสถานการณ์ในตะวันออกกลาง โดยท่านยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าลูกเรือ3ท่านที่อยู่บนเรือมะยุรีนารีเสียชีวิตแล้วนะครับ
หลังจากที่ถูกโจมตีเมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมานะครับขณะที่เดินเรือผ่านช่องแคบฮอร์มุสท่านเสียศักดิ์แสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งหมดนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับคุณผู้ชมกับเหตุการณ์ครั้งนี้ครับโอ้เพิ่งรายงานมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะคุณผู้ชมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนะฮะคุณผู้ชม3 ท่านที่อยู่บนเรือมีการยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าเสียชีวิตส่งกำลังใจไปให้กับครอบครัวของผู้สูญเสียด้วยนะครับกลับมากันต่อคุณผู้ชมมาตรการเยียวยาและประหยัดพลังงานคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปชีวิตเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะคุณสาวิตอาจารย์โก้ดร.มาริกาครับผมไม่อยากให้มองด้านลบอย่างเดียวนะฮะคุณผู้ชมมาตรการที่รัฐบาลกำลังเข็นออกมามีอะไรบ้างเผื่อเราจะได้ช่วยกันนะฮะแล้วก็ลองดูว่าสะท้อนเสียงกลับไปว่าแบบเนี้ยมันตรงจุดหรือไม่ตรงจุดหรืออยากจะมีเพิ่มเติมอะไรตรงไหนยังไงนะครับเราก็ต้องเป็นกระบอกเสียงให้หลักๆนะฮะมีทั้งหมด4ข้อรวมๆกันนะฮะ4ข้อหลักๆเลยนะครับคือบัตรคนจนเนี่ยเตรียมเติมเงินเพิ่มให้อีก100 บาทเป็นเวลา1 เดือนจาก300เป็น400 บาทโดยจะเริ่มโอนในวันที่13 เมษายนก็คือวันสงกรานต์นี้นะครับที่มีความชัดเจนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะอันนี้คือบัตรคนจนเนาะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐว่างั้นเถอะโครง100ครับ100ก็ตอนแรกมัน300ตอนนี้เพิ่มเป็น400 100ครับซึ่งหลายคนก็สะท้อนเข้ามาคอมเมนต์ก็หลายคอมเมนต์บอกว่าตอนนี้ข้าวแกงจานเท่าไหร่50-60 บาทแล้วนึกออกไหมฮะ100โอเคก็ข้าวจานน้ำขวดข้าวจานน้ำขวดมื้อหนึ่งอีกอันนึงฮะคือคนละครึ่ง plus ไทยช่วยไทย plus นะฮะก็คือเตรียมเสนอครม.หลังสงกรานต์ก็คือเข้าใจว่าน่าจะเป็นวันที่21คาดว่าจะให้สิทธิ์มากกว่า20 ล้านคนและวงเงินสูงกว่าเดิมโดยจะเริ่มใช้ได้นะฮะในเดือนพฤษภาคมอันนี้คืออีกหนึ่งมาตรการที่เขาบอกว่าออกมาแน่นะครับแต่รอความชัดเจนว่าจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่อะไรยังไงแต่เขาบอกว่าวงเงินสูงกว่าเดิมแน่นี่คือโครงการที่2ต่อที่โครงการที่3ครับปิดปั๊ม4 ทุ่มครับนโยบายที่3ปิดปั๊ม4 ทุ่มท่านนายกอนุทินยืนยันนะฮะมาตรการประหยัดพลังงานโดยน่าจะมีการสั่งท่านบอกว่าอาจจะสั่งนะอาจจะสั่งปิดปั๊มนะในช่วง4 ทุ่มถึงตี 5คุณสาวิทย์แป๊บนึงสิเดี๋ยวผมนั่งข้างๆคุณสาวิทย์หัวเราะทั้งรายการแบบไม่น่าเชื่อเลยก็มันเป็นมาตรการของเขาเราก็ต้องไม่ใช่อย่าพึ่งสิเอาฟังก่อนแต่ว่าแค่ก็จะอ่านใจพี่สาวิทย์ว่าพี่กำลังพูดอะไรนะเสียงในหูหนูได้ยินนะปิดปั๊มช่วง4 ทุ่มถึงตี 5ก็คือเริ่มหลังวันที่20 เมษายนเข้าใจว่าคือหลังสงกรานต์แหละพอสงกรานต์กลับมาก็จัดไปนะครับเพื่อไม่ให้กระทบการเดินทางในช่วงสงกรานต์ไงก็เลยไปหลังสงกรานต์ส่วนข้อที่4ฮะโครงการที่4ครับเงินสมทบประกันสังคมก็จะมีการลดที่เราพูดคุยกันอยู่แล้วก็คือรัฐมนตรีแรงงานคุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ก็เตรียมเสนอมาตรการลดเงินสมทบเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพนี่คือแนวคิดแนวทางที่ท่านจุลพันธ์คิดว่าลดค่าครองชีพก็คือความหมายคือแทนที่จะเอาเงินไปจ่ายสมทบเนี่ยเราเอาเงินมาใช้จ่ายได้ก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่นะคุณสาวิทย์มองว่ามันผิดจุดเพราะไอ้เงินสมทบนี่คือมันสำหรับอนาคตมันคือเงินที่เราออมไว้ตอนเราเกษียณตอนเราแก่ตอนอะไรเงี้ยมันก็สามารถที่เอามาใช้ได้แต่แรงงานเขาก็คิดว่าตอนนี้ฉันจำเป็นก็ใช่ก็อาจจะมองแรงงานก็บอกว่าอนาคตฉันอาจจะมีผัวรวยก็ได้ฉันมีอนาคตได้แต่ตอนนี้ฉันจำเป็นคือเอาเงินอนาคตมาใช้ปัจจุบันแล้วอนาคตมันจะมีหรือเปล่าก็อนาคตคำคมมากผมชอบอนาคตจะมีหรือเปล่าล่ะอนาคตก็ไปตายเอาดาบหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีก็เรียกว่าไม่ใช่ตายดาบหน้านะไปตายเอาหน้าดาบอุ้ยคุณผู้ชมอีกข่าวดีนึงแล้วกันนะครับเรือขนส่งน้ำมันดิบจากตะวันออกกลางถึงไทยแล้วฮะจำได้ไหมที่มีเจรจาบางจากเสียศักดิ์ผมเจรจาต้องยกความดีความชอบให้ท่านเลยนะฮะอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งผลงานผมว่าเยี่ยมมากเลยนะอันนี้ต้องจ่ายตังค์ไหมไอ้2 ล้านเหรอผมว่าไม่ต้องถ้าต้องผมว่าเขาก็พูดแล้วแหละมาก่อนมาตรการนี้มาทีหลังมาการหยุดยิงมาทีหลังไอ้10 ข้อเนี่ยอันนี้วิ่งมาก่อนแต่2 ล้านนี่มันมาก่อนมาพักใหญ่ๆแล้วนะมีช่วงนึงที่เขาบอก2 ล้านเหรียญแสดงน้ำมันต้องลดมากกว่านี้ใช่ไหมก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามาถึงไทย 700,000 บาร์เรลครับ1 บาร์เรลตกประมาณ159 ลิตรคูณไปเลยฮะ159 ลิตรคูณ 700,000 บาร์เรลนะครับก็คือวันนี้บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าเรือบรรทุกน้ำมันดิบจากตะวันออกกลางได้เดินทางถึงท่าเรือโรงกลั่นน้ำมันบางจากที่ศรีราชาด้วยความปลอดภัยและกำลังนำส่งน้ำมันดิบเพื่อเตรียมเข้าสู่กระบวนการการกลั่นส่งมอบผลิตภัณฑ์ให้ผู้บริโภคอย่างต่อเนื่องโดยขนน้ำมันดิบมาทั้งหมด 700,000 บาร์เรลที่ผมพูดไปก็ประมาณสัก111 ล้านลิตรโดยประมาณนะครับก็ถือว่าเรามีน้ำมันใช้เพิ่มในระยะนี่เห็นเป็นตัวอย่างใช่ไหมครับคุณศรีศักดิ์ทำดีเราก็ชมประชาชนไม่ได้ใจแคบ
ทำดีเราก็ชม แต่ถ้าออกมาตรการ4แนวทางมาแบบนั้น ก็อย่าโกรธแล้วกันถ้าเราวิพากษ์วิจารณ์ คือเอาจริงๆผมเอาใจช่วยนายกอนุทินและคุณคิงเอกนัทเพราะว่าถ้าทุกคนทำได้ดีประชาชนได้ผลประโยชน์จากตรงนั้น แต่หน้าที่ของประชาชนก็คือเราต้องวิพากษ์เราต้องวิจารณ์ เราต้องวิเคราะห์ เพราะว่าเราไม่ใช่พลเมืองซอมบี้ที่รัฐบาลพูดอะไรก็เชื่อทำอะไรก็เชียร์เป็นไปกันไม่ได้ คือเขาบอกว่าประชาชนนี่มีสิทธิ์เกลียดรัฐบาล แต่รัฐบาลไม่มีสิทธิ์เกลียดประชาชน เพราะคุณทำหน้าที่ในการที่จะให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขเป็นหน้าที่ของคุณ นั่นคือ JD นั่นคือ job description ของคุณ ถูกต้อง ยู่แล้ว ถูกต้อง คุณเข้ามาตรงนี้มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นไอ้4มาตรการที่ผมหัวเราะเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่า รู้สึก อย่างว่า หน่อมแนม แต่ว่าปิดปั๊ม4 ทุ่มเนี่ยมันคืออะไรปิดปั๊ม4 ทุ่มถ้าเขาไปเติมก่อนหน้านั้นสมมติว่าเติมเป็น100 ลิตร 1,000 ลิตร 10,000 ลิตรก่อนหน้าที่จะปั๊มปิดคำถามก็คือว่ามันจะ ประหยัดพลังงานไงพ่อแม่พี่น้องเขาไม่ต้องวิ่งไปเติมน้ำมันไง หมายถึงว่านึกออกป่ะก็ประหยัดพลังงานก็เข้าบ้านไปปั๊มน้ำมันก็ปิดไฟมีกี่ปั๊มมาในประเทศไทยกี่พันปั๊มก็ประหยัดไฟได้เยอะ ปัญหาก็คือ ใช่หรือเปล่า ว่น ไม่รู้นะผมมอง ไม่ถูก มัน จุด ไม่ถูกจุด เพราะว่าอะไรคนมีความจำเป็นในชีวิตหลัง4 ทุ่มจนถึงตี 5บางทีเนี่ยมอเตอร์ไซคันหนึ่งอ่ะเขากำลังขายหมูปิ้งอยู่อย่างเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บ2 ตี 2อ่ะน้ำมันหมดแล้วจะไปเติมที่ไหนนอนหน้าปั๊มเหรอคือนี่คือ ครับ ความจำเป็นในชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บริบทของสังคมแต่ละคนไม่เหมือนกัน และขณะเดียวกันเนี่ยคุณใช้มาตรการในลักษณะที่ว่าเหมือนต้องการที่จะคงน้ำมันไว้ในปั๊มคงน้ำมันเอาไว้ก่อน มันเป็นหลักที่มันเป็นหน่อมแนมจริง ๆ คือและขณะเดียวกันถ้าเกิดคนคิดจะตุนคุณก็ปราบคุณก็จับไม่ใช่เหรอแล้วประชาชนมันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปนั่งตุนได้ เพราะอะไรเต็มที่ก็คือเต็มถังมอเตอร์ไซค์อ่ะเต็มที่คือเต็มถังรถอ่ะมันก็คือมันไม่สามารถตุนได้แล้วเงินมันไม่มีพอจะไปตุน แล้วคุณก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้คนตุนคือใคร คุณยังจับไม่ได้เลยตอนนี้ลอยคอกันอยู่ตรงอ่าวไทยอ่ะแดงเถือกเต็มไปหมดเลยเขาแฉกันนั่นเนี่ยยังไม่ไปจับเลยเนี่ยตอนนี้จับเจ้าเดียวคือสุราษฎร์เนี่ยแล้วจริงๆถ้าเกิดจับสุราษฎร์57 ล้านลิตรอ่ะแล้วที่เหลืออีกหายไปตรงไหนแล้วใครอีกนี่จะลอยลำกันอยู่เนี่ยไอ้ลอยลำนั่นคือรออะไรรอเอามาเติมปั๊มให้น้ำมันขึ้น หรือว่ารอเก่งหรือว่ารอเอาไปทำเองนี่ไง ไม่นะเอานะขนาดนั้นเลย คือจริงๆที่เราคุยกันเนี่ยความจริงให้กำลังใจรัฐบาลนะอันนี้เราชี้แนะเสนอแนะว่าควรทำแบบนี้รัฐบาลจะได้ใจ ใช่ แต่ไม่ใช่ไปทำอย่างที่พูดมาทั้งหมดคือมันไม่ตรงจุดอ่ะคือไอ้เสนอเช่น2 บาทเนี่ยเอาเราเดี๋ยวกลับไปดูก็ได้ กระแสสังคมจะเป็นยังไง ก็ไม่ต่างจากที่เราพูดหรอก ตอนนี้รู้สึกก็หลายท่านพูดถึง2 บาทเองเลยยับตอนนี้ ปัญหาคือยับเหมือนกันก็2 บาทก็อย่างพี่บอกว่าคุณเอามาลง2 บาทอ่ะคุณทั้งยากทั้งเย็นอ่ะแต่ขณะเดียวกันอีตอนขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ปรึกษาใครเลยอ่ะแต่ขณะเดียวกัน2 บาทเนี่ยก็คือลดกำไรของเขาลง แต่เขาก็ยังได้กำไรอยู่อ่ะแต่ขณะเดียวกัน2 บาทมันไม่ได้ช่วยอะไรประชาชนเลยอ่ะอย่างนี้คุณผู้ชม ก็ เหนื่อย มาถึงฟังพี่เหนื่อยใช่ไหม คุณผู้ชมเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะเป็นเรื่องดีท่านศรีศักดิ์พงษ์เกตแก้วนะฮะท่านรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ บอกว่าข่าวดีกรณีสหรัฐอิหร่านประกาศหยุดยิง2 สัปดาห์อันนี้เชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพถาวรนะฮะหวังว่าเป็นเช่นนั้นและลดผลกระทบราคาพลังงานโลกโดยท่านบอกว่าภารกิจด่วนนะฮะฟังนะฮะอันนี้สนับสนุนนะภารกิจด่วนของท่านคืออะไรฮะเตรียมบินเยือนประเทศโอมานครับ 15-16 เมษายนนี้เพื่อขอบคุณที่ช่วยประสานงานเรือมะยูรินารีและใช้โอกาสในการเจรจาเปิดช่องทางแคบก็คือช่องแคบฮอร์มุสหลังพบว่ามีเรือไทย9 ลำซึ่งในจำนวนนี้มี5 ลำบรรทุกปุ๋ยเกษตรกรรมกำลังจอดรอสัญญาณผ่านช่องทางอยู่นะครับโดยไทยตั้งเป้าใช้ช่วงหยุดยิงนี่แหละพาเรือทั้งหมดกลับบ้านอย่างปลอดภัย9 ลำนะฮะที่เป็นเรือไทยรออยู่ตอนนี้นั่นหมายความว่าท่านศรีศักดิ์ส่งกำลังใจแบบรัวๆให้ท่านเลยนะฮะปุ้งส่งไปให้ท่านนะท่านบินไปโอมานไปคุยไปเจรจาผมว่ามีโอกาส นี่คือการทูตมืออาชีพ นี่ฮะผมถึงบอก นี่เขาเป็นแคนดิเดตนายกด้วยนะคนนี้ ชื่นชมมากครับกำลังจะสื่ออะไรฮะแคนดิเดตนายกยังไงฮะกำลังจะสื่ออะไรครับผมเขามี2 คนไงเขามี2 คน โอเคกำลังจะสื่ออะไรฮะกำลังจะสื่ออะไรฮะแต่ที่แน่ๆไม่ได้อวยท่านนะแต่ผมชมท่านมาตั้งแต่กัมพูชาแล้วจำได้ไหมตั้งแต่กัมพูชาแล้วนี่แหละครับนี่คือการทูตนี้อาจารย์โก้บอกการทูตมืออาชีพครับมืออาชีพเพราะฉะนั้นเรือไทย9 ลำที่ลอยลำอยู่ตรงนั้นน่ะรอผ่านช่องแคบอ่ะถ้าผ่านมาได้หมด9 ลำนี่ปุ๋ยมาอะไรมาก็บรรเทาสถานการณ์ได้ปุ๋ยมานาก็ปลูกไม่มากก็น้อยว่าอย่าลืมมาดูไอ้ที่ลอยลำอยู่กลางทะเลที่ไม่เข้าฝั่งด้วยนะ
อ๋อ อ่าวไทยเนี่ย มีเรือลอยลำอยู่กลางทะเลไม่ยอมเข้าฝั่ง ขนน้ำมันอยู่เลย แล้วก็ยังไม่จับ ไม่จับ ที่รั่วไป 57 ล้านลิตร เฮ้ยอันนั้นมัน ไอ้51 ล้านลิตรเนี่ย จั จั บบ 57น่ะจับไปแล้ว จับ แต่ ไป ว่า แล้ว อีลอยลำอีก ไอ้ลอยลำอีกเท่าไหร่ อ๋อมีอีก ไม่รู้มันลอยลำเขาอาจจะเขาอาจจะใดหมึกอยู่ก็ได้ พี่สาวิต ตกหมึกอ่ะ ตกหมึกอะได้มึงเนี่ยสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ทราบนะจริงๆดรมาริกากับอาจารย์โก้เนี่ยเขาเคยสัมภาษณ์กันในสมัยที่อาจารย์โก้บอกว่ายังมีผมอยู่ ทีมงานของผมครับ หน้าใสปิ๊งผม ใสปิ๊ง ดก นี่แล้วคนนี้คือสวยลากดินเลยนะครับผมบอกให้ เรามีภาพอดีต อย่าบอกนะ เรามีภาพยังไม่เปิด คุณผู้ชมรอดูก่อน เป็นภาพอดีตที่อาจารย์โก้บอกว่าตอนนั้นยังมีผมอยู่ ยังไม่เปิด เป็นไปไม่ได้นะผมไม่เคยมีเอาจริงเหรอส่งนี้มาตลอด อย่าเพิ่งไปไหน อย่าเพิ่งไปไหน รอชมก่อนคุณผู้ชมรอ ตั้ง ชม แต่ ก่ ส อน มัยอาจารย์โค้หนุ่ม อ่า สมัยหนุ่มสาว ตอนนี้ก็ยังหนุ่มอยู่ หนุ่มอยู่ นะหนุ่มใหญ่ แต่ขออนุญาตตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ อาจารย์โก้เขาเป็นนี่นะเขาเป็นอดีตนักข่าวบางกอกโพสต์ ใช่ ครับผม นะฮะภาษาอังกฤษคุณผู้ชม นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวผมจะถามคุณสาวิตแบบตรงไปตรงมาการหางานในยุคปัจจุบันแรงงานเนี่ยมันยากเย็นขนาดไหน คนอายุ 35 ขึ้นไปนี่หางานแทบเหนื่อยมากนะฮะเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กัน แต่ขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้นิดนึงสั้นๆนะครับขอมอบของดีๆครับนี่คือเม็ดอมซิงพลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินขออนุญาตนะฮะอาจารย์โก้ครับมอบให้พี่สาวิตด้วยนะครับขอบคุณครับพี่มาริกาครับขอบคุณครับ ผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับคุณผู้ชมครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วประเทศครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินอยู่เคียงข้างทกไม่เถียงนะครับนี่ฮะต่อกันที่ผลิตภัณฑ์จากอุ้ยอันโอสถนะครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถนะฮะมอบให้แขกรับเชิญของเราก่อนนะครับขอบคุณครับพี่สาวิตจะได้ไปดมแก้เครียดช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ขอแนะนำผลิตภัณฑ์จากอุ้ยอันโอสถเช่นเดียวกันนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอุ้ยอันโอสถครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้อุ้ยอันโอสถนะครับของดีฮะยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขอบคุณอุ้ยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างทกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆครับของดีนะฮะต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายครับจาก HK Pharmaceutical นะครับนี่คือยาท่าน้ำขาวที่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับขอบคุณมากๆนะครับนี่ขอบคุณมากๆครับยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้านี่คือมาตรฐานสากลนะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะของดีนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับยาท่าน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ ต่อกันที่ผงปรุงรสขอบคุณมากๆเลยนะครับผงปรุงรสรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่ง No. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษครับ1แถม1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆนะครับมอบรสหนึ่งให้กับทั้ง3ท่านเลยนะครับผมขออนุญาตวางตรงนี้นะเห็นไหมผมวางตรงนี้เลยนี่รสหนึ่งปังอาจารย์ครับครับขอบคุณมากครับโอเคมอบให้ขอบคุณมากๆครับปึ้งนี่ครับรสหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับต่อกันที่ฟาร์มเฮาส์ครับผมบอกได้เลยนะฮะนี่คือฟาร์มเฮาส์ Royal Bread สไลด์หนาเนื้อนุ่มที่สุดของฟาร์มเฮาส์คุณภาพทุกคำครับอร่อยพรีเมียมยกระดับความอร่อยง่ายๆได้ทุกวันนะครับ Farmhouse Royal Bread Everyday Premium นะครับนี่คือ Farmhouse Royal Bread ที่เนื้อนุ่มสไลด์หนาที่สุดพรีเมียมที่สุดของ Farmhouse มอบให้กับแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านนี่ฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับ Farmhouse ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับพี่มาริกาครับมันหอมทะลุถุงเลยโฮวีดตัวนี้เป็นตัวโฮวีดนะจริงๆเขามีหลายแบบนะนี่คือโฮวีดนี่ rich and soft อันนี้กิน whole wheat bread กินมาตั้งแต่วัยรุ่นค่ะอันนี้โตมาด้วย แล้วตอนนี้พี่วัยอะไรครับ วัย พลาดไปหน่อย
ไปรุ่นกว่า โอเค ต่อกันที่เครื่องปรับอากาศครับ คืออย่างนี้หน้าร้อนแบบนี้ต้องนึกถึง Star Air เลยนะครับ เครื่องปรับอากาศคุณภาพของคนไทยที่ออกแบบมาเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเรา ไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดียว หรือพื้นที่เชิงพาณิชย์นะครับ Star Air มีให้เลือกครบทุกแบบครับ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ดีไซน์ทันสมัยเย็นเร็วนะครับเงียบมั่นใจได้ทั้งความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาวแถมช่วยประหยัดพลังงานและสำหรับใครที่กังวลค่าไฟช่วงหน้าร้อนฟังทางนี้ครับไม่ต้องห่วงครับเพราะว่า Star Air มี Air Solar Hybrid ฮะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดค่าไฟได้ถึง 60% คิดถึงแอร์ตัวใหม่ต้อง Star Air สนใจติดต่อได้ที่ Line นะฮะ Line @Star Air แอร์ตรงนี้มีคำว่า e เติมท้ายด้วยนะครับ Star Air มี e ตัวท้ายด้วยนะครับหรือจะติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศสามารถค้นหาตัวแทนใกล้บ้านคุณได้ที่ www.starair.com ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ มีอะไรอีกไหมมีอุตส่าห์เอามาวางตรงนี้นี่ถกไม่เถียงครบรอบ 5 ปีเรามีบ็อกเซตแบบนี้นะครับ Premium Product 3 ไอเทมที่อยู่ในกล่องแบบนี้หนึ่งในนั้นคือเสื้อที่ผมใส่อยู่ตรงนี้เลยนะฮะตัวนี้ฮะมีคนบอกให้ถอดเสื้อผมเกรงใจจะไม่ผ่านเซ็นเซอร์เขาบอกให้ถอดเสื้อนอกข้างในถอดเสื้อ ถอดได้ ได้ไหม ก็คือไม่ใช่ ไม่ ไม่ ถอด ผ่าน ได้ไหม เซ็นเซอร์ เอา ไม่ใช่ไม่ผ่านเซ็นเซอร์ แต่พี่ทินกล้าถอดไหม ไม่กล้าครับไม่เถียงนี่ มันต้องมีแบบ นี่ ใช่ไหม นี่อ๋อต้องดึงนี้นี่ทกไม่เถียงนี่นี่ ทำไมจะไม่ผ่านเซ็นเซอร์ไม่ได้โชว์แขนนี่ อ๋อ เสื้อ โอเค เก๋มากนะ เป็นไงดีไหม เสื้อเก๋มาก กิ๊บเก๋นะเนื้อดีนะนี่โอ้โหของดีของพรีเมียม ใช่ แกรนด์สปอร์ตนะเราทำกับแกรนด์สปอร์ตนะพี่ติ่ง วันนั้น ราคาตั้งเขา690นะตัวเนี้ยอ่ะนี่เป็นเจอร์ซี่ฟุตบอลเจอร์ซี่นะเขา ครับผม ฮิตอยู่นะตอนเนี้ยเนี่ยผมว่าเข้ากับท่านสาวิทมาก ใช่ท่านสวิตใส่ มาก ได้ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ด้านหลังเป็นอย่าง เอ นี้ ออาจารย์โก้ก็ใส่รอเนี่ยอันเนี้ยให้อาจารย์โก้ เนื้อ เลย เนื้อผ้า อาจารย์ ช่วยสัมผัสหน่อยฮะ นี่ไม่ระบายความร้อนได้ดี น่าเห็นไหม เห็นไหม นี่คือพรีเมียมไอเทมอันที่หนึ่ง ไป นี่ผมจะยืนขายแล้วใช่ไหมเนี่ย อันที่ 2 ครับนี่สติกเกอร์ทินน้อยร้อยอาชีพนะครับ ตอนนี้มีแค่10 อาชีพอยู่ในนี้นะฮะ จริงๆ100 อาชีพ นี่ก็เป็นสติกเกอร์น่ารักนะครับ Limited Edition สามารถที่จะไปแตะเคสโทรศัพท์มือถือของท่านได้นะ หรือไปแปะที่กระจกห้องน้ำก็ได้ ให้ท่านตกใจเล่นตอนเช้านะฮะ จะได้ตื่นไวๆนะครับ นี่ครับ ต่อกันที่นี่ อันนี้ของดีเลยผมบอกได้เลย นี่คือยาดมแล้วเถียงต่อได้ครับคุณผู้ชม ยาดมสมุนไพรเป็นเคสยาดมครับอ้วยอันโอสถฮะนี่ขอบคุณมากนะครับได้ทั้งยาดมสมุนไพรตามมังกรทอง และเคสที่ถือนี่จะได้ไม่เคอะเขินปุ๊บแล้วก็ใส่เป็นพวงกุญแจได้ต้องขอบคุณอ้วยอันโอสถมากๆเลยนะครับที่ดีไซน์เดนนี้ออกมาให้กับเรานี่มีโลโก้ถกไม่เถียง5 ปี anniversary ทั้งหมดนี้ราคา799 บาทสแกนเคอร์โค้ดหน้าจอฉลองครบรอบ5 ปีนะครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งก็จะไปมอบให้กับมูลนิธิบ้านพระพรด้วยนะครับร่วมกันทำบุญกับถกไม่เถียงนะครับมีคุณผู้ชมบอกว่าถกไม่ถอดใช่ฮะเรายังไม่ถอดฮะยังไม่ถึงเวลาถอดแต่ผมอาจจะใกล้ถอดแล้วถอดใจ ยังไม่ถอดใจยังสู้กันต่อนะฮะอ่ะภาพที่คุณผู้ชมอยากเห็นใช่ไหมครับภาพที่อาจารย์ก็มีผมภาพพี่ติ่งที่แบบว่าสวยสุดๆในตอนนี้ก็ยังสวยนะฮะแต่ตอนนั้นแบบว่าใสกริ้งเลยยังไม่เปิดรอแป๊บหนึ่งเพราะผมอยากถามประเด็นนี้ ไปขุดมาจากไหนอย่าบอกนะ ผม ใครว่าพี่พินไปมาจากไหน ทีมงานผมเก่ง จริงหรือเปล่า หาทุกสิ่งบนโลกใบนี้ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทีมงานผมยังไม่แน่ใจว่าเราจะรอดกันไหมก็คือแรงงานที่จะตกงาน แรงงานที่จะต้องหางานใหม่ ตลาดแรงงานตอนนี้พี่สาวิทเอาแบบตรงไปตรงมาเลยครับหางานยากมาก ยากมาก ดูสถิตินักศึกษาจบใหม่ 4-5 แสนคนไม่มีงานทำยังไม่รวมที่เราพูดก่อนหน้านี้แล้วนะที่งานที่เคยทำอยู่จะหายไปเนี่ยลองคิดดูสถานการณ์มันรุนแรงแค่ไหนคือทักษะที่เราเรียนที่สอนกันอยู่ระบบการศึกษามันไม่ตอบสนองต่องานที่กำลังจ้างกันอยู่ในขณะนี้ อันนี้ก็คือปัญหาหนึ่งนะแต่ว่าสำหรับงานที่มันดำรงอยู่ปัจจุบันที่มันจะหายไปเนี่ยอย่างที่พูดแล้วคือภายใต้เงื่อนไขสถานการณ์เศรษฐกิจที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะลากยาวอย่างที่บอกอันนี้ก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นซึ่งหลายคนก็พูดไม่ใช่ผมพูดคนเดียวนะคือพูดกันทั่วไปวันนี้ว่างานที่มันมั่นคงจริงๆมันหายากอันนี้ลองคิดดูตัวเลขนะตัวเลขแรงงานทั้งหมดวันนี้40 กว่าล้านคนนะเป็นแรงงานในระบบที่อยู่ประกันสังคมเพียงแค่12 กว่าล้านคนแต่เป็นแรงงานที่ไม่มีหลักประกันไม่มีการคุ้มครองถึง
เกือบ 30 ล้านคน อันนี้ตัวเลขชัดเจนว่าอันนี้ก็คือว่าแรงงานในอนาคตข้างหน้าเนี่ยหลักประกันมันแทบไม่มีเห็นไหมพวกไรเดอร์ที่ขับรถอยู่ในมอเตอร์ไซค์ส่งข้าวส่งของเนี่ยพวกนี้ไม่มีหลักประกันเลยนะไม่อยู่ในประกันสังคมนะถ้าสมัครคือมาตรา 40 ใช่ไหมแต่ว่าไม่เข้าสู่33 ก็ไม่ได้ใช่ไหมที่นายจ้างที่รัฐต้องช่วยร้อยละ 2.5 ไม่ 2.75 นี่ก็ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยคนเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเป็นฟรีแลนซ์เป็นงานบริการที่ไม่มีหลักประกันเยอะมากในขณะนี้แรงงานนอกระบบก็เต็มไปหมด20 กว่าล้าน26 ล้านคนในขณะที่เป็นแรงงานนอกระบบไม่มีหลักประกันเลยนะทำงานอยู่ในห้องแถวทำงานบ้านหรือรับงานจากพวกสถานประกอบการไปทำเองที่บ้านเนี่ยหรือแม้กระทั่งคนงานปัจจุบันใช่ไหมเดี๋ยวนี้เจอสถานการณ์วิกฤตพลังงานวันนี้ไป work from home ใช่ไหมแต่ work from home เนี่ยผู้ประกอบการไม่ได้รับผิดชอบเรื่องค่าน้ำค่าไฟฟ้าค่าอินเทอร์เน็ตนะแต่ว่าคนงานที่ต้องการมีงานทำต้องรับผิดชอบเองอันนี้คือภาระที่มันเพิ่มขึ้นไม่เดินออกไปทำงานจริงแต่ว่าภาระส่วนตัวเนี่ยมันก็ต้องใช้จ่ายไปอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้อันนี้สินที่มันมีอยู่เต็มที่อยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกคือว่ารายได้วันนี้ค่าจ้างมันไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพดังนั้นต้องการเงินมากก็ต้องทำ OT โอเวอร์ไทม์พูดง่ายๆพอโอเวอร์ไทม์ก็งดเงินไม่มีจะทำอะไรกันเนี้ยก่อนบ้านบ้างผ่อนรถบ้างสารพัดส่งลูกเรียนบ้างส่งพ่อแม่บ้างมันก็หายไปเลยเหนื่อยเลยอันเนี้ยที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราพยายามที่เสนอต่อรัฐบาลแต่ปัญหาคือรัฐบาลไม่ฟังแต่ไปทำในสิ่งที่เราไม่เสนอเช่นเนี่ยไปลดเรื่องของการสมทบประกันสังคมอะไรเหล่านี้เป็นเรื่องซึ่งเป็นเรื่องที่ปลายเหตุแล้วก็ไม่ควรที่จะทำเราเสนอให้มีการปรับขึ้นค่าจ้างใช่ไหมขึ้นค่าจ้างเราไม่ได้เสนอฝ่ายเดียวนะค่าจ้างเราเสนอปรับขึ้นค่าจ้างเพื่อให้คนมีรายได้เพราะคนเนี่ยมันได้เงินมาปุ๊บเขาซื้อเขามีเงินเก็บเนี่ยรายได้เนี่ยภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีแวตเนี่ยเก็บได้มากที่สุดนะในประเทศไทยเนี่ยผู้เสียภาษีทั้งหมดแต่ว่าเงินภาษีบุคคลตำบลลงดาเนี่ยมันเก็บได้น้อยดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็มันเป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่าอนาคตข้างหน้าของคนทำงานเนี่ยมันไปยากดังนั้นเมื่อคนทำงานส่วนใหญ่ไปไม่ได้เนี่ยท้ายสุดมันก็หนีไม่ออกก็คือว่ามันจะกระทบกระเทือนเสียรภาพของรัฐบาลแล้วก็พวกคดีต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นด้วยคดีพวกอาชญากรรมพวกลักวิ่งชิงปล้นร้าวอะไรมันทุกอย่างมันจะกระทบกันหมดคือคนเวลาท้องมันหิวมันทำอะไรได้หมดถูกครับดังนั้นก็ประเด็นคือว่าไอ้นี่คือรัฐบาลก็จะต้องไปหาวิธีการเช่นเรื่องปรับขึ้นราคาค่าจ้างประมาณนี้แต่ว่าขณะเดียวกันต้องรู้ผู้ประกอบการด้วยก็คือเช่นเนี่ยถ้าเราไปลดเรื่องพลังงานราคาลงมาเนี่ยผู้ประกอบการก็ได้นะลดราคาค่าไฟฟ้าลงมาเนี่ยผู้ประกอบการก็ได้ใช่ไหมมันคือมันได้ทั้งหมดแล้วก็ถ้ามีกำลังอย่างเพียงพอมีรายได้พอมีกำไรบ้างก็ไปจ้างคนทำงานคือวงจรเหล่านี้มันก็สามารถที่จะพาเศรษฐกิจไปได้ถูกครับแต่วันนี้มันช็อตคัทหนึ่งในประเด็นที่พูดกันก่อนหน้านี้สั้นๆนิดเดียวคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวไปเปิดคลิปนิดนึงแล้วกันก็คือเรื่องของ AI ที่อาจจะเข้ามาแทนที่การทำงานของคนที่คุณสาวิตพูดไปก่อนหน้านี้นะครับพวกเทคโนโลยีต่างๆนะครับมันไม่ใช่เพิ่งมามันมาแล้วมันกำลังจะทำให้คนตกงานเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่านะครับคือไปเจอคลิปของคุณพงสุขฮิรัญญพฤกษ์ก็คือคุณหนุ่ยแบ้ไตนะครับคุณหนุ่ยแบ้ไตขออนุญาตนะคุณหนุ่ยแบ้ไตเขาไปสัมภาษณ์คุณท็อปบิดครับในรายการหนุ่ย Talk and Chill ที่เขาพูดว่าโอกาสที่คน 40% จะตกงานในอีก 5 ปีข้างหน้าเพราะ AI กำลังจะมาแทนที่มนุษย์ฟังสั้นๆบางช่วงบางตอนที่คุณท็อปพูดประเด็นนี้นะครับฟังครับปีนี้น่ากลัวมากเขาบอกว่าในอีก5 ปีข้างหน้า 40% ของคนทั้งหมดจะตกงานนะพี่หนุ่ย1 ใน 2 คนอ่ะในอีก5 ปีอ่ะเพราะ AI 5 ปีนี้ใช่ไม่ใช่50 ปีนะ5 ปีแล้ววันนี้เราต้องเริ่ม take action กันแล้ววันนี้บริษัทเขาก็ react ว่าไม่ได้เอา AI มาแทนคนทุกคนจะพูดแบบนี้หมดเพราะว่ามันเป็นเรื่องของจริยธรรมการบริหารด้วยใช่ไหมหน้าสื่อเขาพูดอย่างนั้นเอาความเป็นจริงสิครับ replace กันหมดว่าเป็นจริงตอนนี้ก็คือใครออกไม่ได้จ้างเพิ่มซึ่งคุณเคยพูดว่าเด็กจบใหม่จะยากมากๆคุณเคยพูดในคอนเทนต์เราซึ่งมันจริงแล้วตอนนี้คือการหางานเข้าไปในบริษัทที่เปิดตำแหน่งรับค่อนข้างน้อยลงครับแต่ว่าใน5 ปีนี้คุณว่ามันจะมีคำสั่งเด็ดขาดว่าจะ replace ใช่ไหมแทนที่มนุษย์ใช่ไหม40%ครับ1 ใน 2คือ context window ของ AI ครับภายในปีหน้าอันนี้อีลอนมัสก์บอกนะจะฉลาดกว่าคนแล้วพูดที่ดาวบอสเนี่ย World Forum ก็คือ AGI จะมาเร็วกว่าที่คิดใช่ AGI คือยุคใหม่ของ AI ขอบคุณนะครับคุณหนุ่ยนะฮะขออนุญาตใช้คลิปมาเปิดเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับคุณผู้ชมทุกท่านที่ชมรายการอยู่นะครับก็ต้องปรับตัวกันไปกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตามสัญญาครับโหวตก่อนไหมมาดูโหวตกันหน่อยนะครับคุณได้รับผลกระทบจากวิกฤตน้ำมันมากน้อยเพียงใดนะครับกระทบมากกระทบปานกลางกระทบน้อยคือกระทบหมดตอนเนี้ยแต่มาก
ปานกลางน้อยคือมากใน 78% เลยนะครับปานกลางที่ 17%กระทบน้อยที่ 5% นะครับคุณผู้ชมเราถามคำถามนี้วันที่ 2 เมษาที่ผ่านมานะครับมาดูหน่อยว่าวันนั้นเขาโหวตกันว่ายังไงอาจารย์ศรีโรจน์กับอาจารย์ทรงฤทธิ์มาใช่ไหมเทปนั้นนะครับเปิดมานี่ 6,000 กว่าโหวตนะฮะกระทบมาก 82%ปานกลาง 14%กระทบน้อย 4% นะครับพอมาวันนี้กระทบน้อยที่ 5% กระทบปานกลางที่ 17% โดยประมาณนะครับก็กระทบมาก 78% เอาละคนโหวตเข้ามา 6,000 กว่าโหวตเช่นเดียวกันนะฮะขอบคุณมากๆครับสำหรับการโหวตนะฮะคุณผู้ชมตามสัญญาครับอาจารย์โก้พร้อมหรือยังพี่มาริกาพร้อมยังสำหรับภาพใน ภาพในอดีตอันหวานชื่นหล่อๆของทั้งสองท่านเอาใครก่อนดีคุณผู้ชมอยากชมภาพในอดีตก่อนเอาของใครก่อนโบเอา lady first ไหม Lady first ครับ lady first lady first เปิดมาเลยเต็มจอไอ้จ้า ไม่อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะก็ อันนี้ ประมาณเท่าไหร่นะอันนี้ เอ้ยเหรอนี่กี่ปีอะ อันนี้ประมาณสัก10 กว่าปี นี่อะไอ้ยะ อันนี้ก็ ดรมาริกา อันนี้17 ปีที่แล้ว คุณติง อันนี้ประมาณสัก10 ปี นี่คุณติงเหรอ อันนี้มาริกาใช่ อันนี้ตอนเป็นเลขาธิการวัฒนธรรมปี 51 นี่คุณมาริกาเหรอ อันนี้เธอไปเอามาจาก Google น่ะอันนี้โซมมากเลยดูดิอันนี้นายกอภิสิทธิ์ โอเค ดู สดใสนะ อันนี้ยังไม่ย้อนไปเท่าไหร่นะ อันนี้ถ้าย้อนไปมากกว่านี้เนี่ยมีนี่นะทรงฟาร่าสวอนนะเมื่อก่อนนะ โอเค งั้นเดี๋ยวครั้งต่อไปพี่มาเดี๋ยวจัดให้ ทรงฟาร่านะ นี่คือดรมาริกา สมัยสาว ต่อกันที่อาจารย์โก้หน่อยฮะ อาจารย์โก้ นึก ไอ้ ไป ยะ ไปรุ่น 90 นึกไว้แล้วเชียว นิวยอร์กบอยมาเลยอ่ะ เท็กซัสกับเท็กซัส เออ มีรูปนี้รูปเดียวที่มีผม จริงป่ะ นอกนั้นก็สกินเฮดตั้งแต่ อา เด็ก จารย์โก้เขาเคยมาสัมภาษณ์เราตอนอะไรนะ ปี 51 50ไม่ใช่ดิ ก่อนหน้านั้นอีกอะ ก็คุณอภิสิทธิ์เป็นนายก ตอนคุณอภิสิทธิ์เป็น นี่อะฮะยุคนี้อะฮะไม่ใช่ ไม่อันนั้นไฮสคูลครับ อันนี้ไฮสคูล อันนี้แบบ 17 อันนี้คือผมเต็มเลยใช่ไหม นี่คือที่สุดเท่าที่เคยมีมา จริงไม่เชื่อ จริงสิ ผมให้ทีมงานเนี่ยน้องคดีทีมงานไปหาเพิ่มบอกเนี่ยบอกน้องๆหารูปที่อาจารย์โก้มีผมมากที่สุดอะ ไม่มี หามาให้หน่อย หามาให้หน่อย มีอยู่แค่นี้แหละครับ มีเจอใช่ไหม นอกจากจะใช้ AI ไม่มีในอินเตอร์ส่งมาในไลน์ผมเหรอโอ้โหนี่สุดยอดเลยอะอาจารย์โก้ที่มีผมมากที่สุดอะ จริงก็บอก ว่าแล้วเชียวมันต้องอย่างนี้ว่าแล้วเชียว สุดยอดอะดูสิสุดๆอะคุณผู้ชมนี่เป็นผมยาวที่สุดในรายการถกไม่เถียงนี่เองนะฮะแน่นอนเราใช้ AI Gen นะครับมีอีกรูปนะ พวกเธอก็ นี่ไอ้ยะเฮ้ย อันนั้นโอเคนะ โอเคนะ ทำไมหน้าตาเปลี่ยนไปอ่ะยิ่งเม็กซิกันกว่าเดิมอีก รอวันผมเยอะขนาดนี้แล้วมาออกรายการ ไม่หรอกผมถนัดอย่างนี้อยู่แล้ว อากาศมันร้อน โอเคครับเอาละครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสถานการณ์ท่านสาวิทย์ก็อธิบายไปแล้วนะครับเราก็รอดูติดตาม แล้วก็มีการนำเสนอว่าควรจะทำอย่างไรกับสถานการณ์ปัจจุบันรอดูกันต่อฮะราคาน้ำมันลดลง เราต้องมีความหวังครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านในการดำเนินชีวิตต่อไปขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งหมดนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณ ค่ะ ครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ